함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันนะคะ 하나님 아버지 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 오늘 또 귀한 말씀을 전할 수 있도록 인도해 주심을 참으로 감사드립니다. ขอบคุณสำหรับการทรงนำของพระองค์ที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาประกาศพระชนะของพระองค์ 우리 마음을 겸손하게 낮춰주시고 ขอพระองค์ทรงช่วยให้เรามีความถ่อมใจต่อพระองค์ด้วยเถิด 하나님의 말씀에 귀를 기울일 수 있도록 도와주십시오. และขอพระเจ้าทรงช่วยเปิดหูให้เราสามารถตั้งใจฟังพระชนะของพระองค์ได้ด้วยเถิด 마귀가 방해하지 못하도록 저희 마음과 생각을 붙잡아 주십시오. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราจดจ่ออยู่ที่พระชนะของพระองค์เพื่อไม่ให้มารมันล่อลวงเรา 지혜와 총명을 허락해 주시기를 기도드립니다. และขอพระเจ้าทรงนำเราทุกช่วงเวลาด้วยเถิด 모든 시간 하나님께서만 인도해 주시기를 바라며 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราขอพึ่งพาพระเจ้าและอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 아멘. 우리 디모데전서 2장 4절 말씀을 같이 한번 읽어보도록 하겠습니다. เราจะมาอ่านใน1ทิโมธีบทที่2ข้อที่4พร้อมๆกันนะคะ พระองค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดและรู้ความจริง 원하시느니라. 하나님은 모든 사람이 구원을 받고 영원한 천국에 가기를 원하십니다. พระเจ้านะคะทรงประสงค์ให้เราทุกคนได้รับความรอดและขึ้นไปอยู่บนสวรรค์นิรันดร์กับพระองค์ค่ะ 구원은 죄 용서라는 말입니다. คำว่าความรอดนะคะก็คือการได้รับการอภัยบาปหรือการยกโทษบาปนั่นเองค่ะ 그래서 하나님께 나의 모든 죄를 용서받는 것을 구원이라고 합니다. ความรอดสามารถเรียกได้ว่าคือการที่เราได้รับการอภัยบาปทั้งหมดจากพระเจ้าค่ะ 하나님은 이 세상을 만들기 전에 세상 모든 사람들을 죄에서 구원할 계획을 갖고 계셨습니다. พระเจ้านะคะทรงวางแผนที่จะช่วยมนุษย์ทุกคนให้รอดพ้นจากบาปตั้งแต่ก่อนการทรงสร้างโลกและพระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อช่วยเราให้รอดไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ 그리고 예수님께서는 그 구원을 이루기 위해서 이 땅에 오셨습니다. และพระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อทำให้ความรอดสำเร็จและพระองค์ก็ได้ทรงทำให้ความรอดนั้นสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ 그리고 우리를 구원하는 일을 완성을 하셨습니다. พระองค์นะคะทรงทำให้ความรอดที่ทรงช่วยเราให้รอดจากบาปทั้งหมดของตัวเองค่ะสำเร็จไปแล้วค่ะ 이 구원의 소식을 우리에게 전해주기 위해서 성경을 주셨습니다. พระองค์ทรงประทานพระคัมภีร์ให้แก่เราเพื่อให้เรารับรู้ข่าวสารแห่งความรอดนี้ค่ะ 구원받고 천국 가는 것은 어렵지 않습니다. การที่เราได้รับความรอดและไปสวรรค์ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ 우리가 구원받기를 하나님이 원하시기 때문입니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราได้รับความรอดค่ะ 그래서 우리를 구원하기 위한 모든 준비를 하나님께서 이미 다 해놓으셨습니다. และพระองค์ทรงเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับความรอดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ 그래서 구원은 하나님의 은혜로 받는 것입니다. การได้รับความรอดนะคะเราจะได้รับโดยพระคุณของพระเจ้าค่ะ 사람의 노력으로는 절대로 구원을 받을 수가 없습니다. การได้รับความรอดไม่สามารถทำได้ด้วยการพยายามหรือวิธีการของมนุษย์ค่ะ 자, 그래도 구원을 못 받는 사람들이 있습니다. และถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนที่ไม่ได้รับความรอดค่ะ 자, 마귀는 구원받는 것을 방해를 하고 있습니다. เพราะว่ามารมันเข้ามาขัดขวางไม่ให้คนคนนั้นได้รับความรอดค่ะ 말씀 들으면서 딴 생각을 하게 하고 그리고 때로는 졸리게도 합니다. มารนะคะมันจะทำให้เราคิดถึงเรื่องอื่นและทำให้เราง่วงนอนค่ะ 그러면 중요한 말씀을 놓치게 되잖아요. ทำให้เราพลาดคำพูดสำคัญหรือ 그래서 기도하는 마음으로 말씀에 집중하려고 노력을 해야 됩니다. ดังนั้นเราควรจะพยายามตั้งใจฟังพระชนะของพระองค์ในขณะที่เราอธิษฐานค่ะ 네, 그 앞에 말씀 있는데요. 이 말씀은 청년이 예수님께 질문을 했습니다. คือพระชนะที่เราให้ขึ้นหน้าจอนะคะก็คือมีชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะ 제가 어떻게 하면 천국에 갈 수 있습니까? 라고 했습니다. เขาอธิษฐานว่าผมจะทำอย่างไรถึงจะไปสวรรค์ได้ 예수님께서는 10계명에 대해서 얘기를 해주셨습니다.
คือพระเยซูนะคะ ได้อธิบายผ่านพระบัญญัติไว้อย่างง่ายๆค่ะ 예, 그리고 내 이웃을 내 몸과 같이 사랑하라라고 말씀하셨습니다. พระเยซูตรัสไว้ว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง 청년이 내가 이 모든 것을 지켰습니다라고 얘기를 했습니다. ชายหนุ่มพูดเขาว่าข้าพเจ้าได้รักษาทุกข้อแล้ว 자, 그러자 예수님께서는 내 재산을 팔아서 가난한 자들에게 나눠주고 나를 따르라라고 말씀하셨습니다. พระเยซูตรัสกับชายหนุ่มนั้นว่า ถ้าท่านต้องการจะเป็นคนดีพร้อมจงไปขายทรัพย์สิ่งของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้คนยากจน 이 청년은 천국 가는 것보다 재물을 사랑하는 마음이 더 컸습니다. แต่ว่าชายหนุ่มคนนี้นะคะมีจิตใจที่รักทรัพย์สินในทางโลกของตัวเองมากกว่าพระเยซูค่ะ 예수님께서는 그 청년의 마음을 다 아셨습니다. และพระเยซูนะคะก็ทรงรู้จุดอ่อนของชายหนุ่มคนนี้ทั้งหมดค่ะ 그래서 이 청년은 그 예수님께서 구원을 하기 위해서 모든 준비를 하셨지만 이 청년의 마음은 준비가 안 된 거예요. คือพระเยซูอะค่ะทรงเตรียมพร้อมไว้แล้วให้ชายหนุ่มคนนี้ได้รับโอกาสที่จะไปสวรรค์แต่ชายหนุ่มคนนี้ค่ะเขารักทรัพย์สินสิ่งของในโลกนี้มากกว่าการไปสวรรค์ค่ะ 자, 지옥 가게 된 사람은 이 세상에서 잘 먹고 잘 사는 것을 생각해서는 안 됩니다. คนที่กำลังจะไปนรกอะค่ะจะคิดสนุกสนานกับโลกใบนี้หรือคิด 어떻게 하면 천국 갈 수 있느냐를 더 중요하게 생각을 해야 됩니다. คนที่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะตกนรกอะค่ะจะต้องคิดว่าควรจะทำอย่างไรดีถึงจะได้รับการช่วยให้พ้นจากนรกและไปสู่สวรรค์ได้ 여러분 만약에 성경이 하나님의 말씀인 것이 확실하게 믿어졌다면 세상 것보다 구원받고 천국 가는 것을 더 중요하게 생각할 것입니다. หากเราเชื่ออย่างแน่ชัดในใจว่าพระคัมภีร์คือพระชนะของพระเจ้า เราก็จะคิดว่าการได้รับความรอดและไปสวรรค์สำคัญกว่าสิ่งของในโลกใบนี้ค่ะ 자, 여기 아이가 있죠? 엄마가요. ตรงนี้นะคะมี 이 아이는 이 엄마가 도와주지 않으면 죽을 때까지 그 줄을 잡고 저러고 있을 거예요, 그죠? เด็กคนนี้นะคะกำลังจะยังคงอยู่แบบนี้จนกว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากแม่ใช่ไหมคะ 네, 줄을 놓으면요, 누가 구해줘요? คือถ้าไม่มีแม่มาช่วยเด็กคนนี้จะเป็นยังไงคะ 네, 엄마가 구해줍니다. ต้องรอให้แม่มาช่วยค่ะ 네, 우리도 마찬가지입니다. เราก็เหมือนกันค่ะ 내가 하나님께만 의지할 때 하나님께서 나를 구원해 주십니다. คือถ้าเราอยากให้พระเจ้าช่วยค่ะ พระเจ้าก็จะมาช่วยเรา 네, 여기 말씀은요, 두 사람이 기도하러 성전에 올라갔습니다. คือตรงนี้นะคะมีสองคนขึ้นไปอธิษฐานในบริเวณพระวิหารค่ะ 네, 한 사람은 바리새인이고 한 사람은 세리였습니다. คนหนึ่งเป็นฟาริสีและคนหนึ่งเป็นคนเก็บภาษีค่ะ 자, 그래서 두 사람이 기도하는 내용이 나오는데요. ตรงนี้นะคะก็จะมีเนื้อหาการอธิษฐานของทั้งสองคนค่ะ 네, 이 바리새인은 존경받는 종교 지도자였습니다. คือคำอธิษฐานของฟาริสีนะคะ คือเป็นคำอธิษฐานที่ยกตนขึ้นค่ะ 네, 그리고 율법도 다 지켰다라고 하나님께 기도를 한 거예요. อธิษฐานว่าตัวเองนะคะ รักษาธรรมบัญญัติไว้ทั้งหมดค่ะ 네, 그런데 이 세리는 죄인의 대표였습니다. ส่วนคนเก็บภาษีนะคะ อธิษฐานต่อพระองค์ว่าตัวเองเป็นคนบาปค่ะ 네, 실제로 많은 죄를 지었습니다. และเป็นคนที่ทำบาปหนักมากค่ะ 그래서 하나님께 기도했습니다. แล้วเขาก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าค่ะ 하나님이여 이 죄인을 불쌍히 여겨 주옵소서. ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาแก่ข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิด 자, 두 사람은 하나님 앞에 죄인이 맞죠? คือทั้งคู่อะค่ะเป็นคนบาปต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าใช่ไหมคะ 세리도 죄인이고 바리새인도 하나님 앞에 죄인입니다. คนเก็บภาษีก็เป็นคนบาปฟาริสีเองก็เป็นคนบาปค่ะ 네, 마음속으로는 똑같은 죄를 짓고 살아가고 있는 겁니다. ในจิตใจของทั้งคู่อะค่ะ ก็ใช้ชีวิตโดยการทำบาปมาทั้งชีวิตค่ะ 그런데 세리는 자신의 죄를 인정을 했습니다. แต่ว่าคนเก็บภาษีอะค่ะ ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปค่ะ 예,
그래서 회개하는 마음으로 하나님께 자신을 구해줄 것을 간절히 기도했습니다. แล้วก็สำนึกผิดว่าตัวเองเป็นคนบาปและอธิษฐานต่อพระเจ้าอย่างจริงใจค่ะ 그런데 바리새인은 죄를 인정하지 않았습니다. คนเก็บภาแต่ว่าพาริสีนะคะไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปค่ะ 자, 하나님은 누구를 구원해 주실까요? ทุกคนคิดว่าพระเจ้าจะทรงช่วยใครในสองคนนี้ค่ะเซดีค่ะ 네. 바리새인은 우리로 따지면 말씀을 전하는 사람이에요. ฟาริสีนะคะเป็นคิดว่าตัวเองเป็นคนชอบธรรมและเป็นคนที่ประกาศพระชนะของพระเจ้าค่ะ 세리는 아주 죄를 많이 지은 사람입니다. แต่ว่าคนเก็บภาษีนะคะเป็นคนที่ทำบาปหนักมากค่ะ 자, 두 사람 중에 누구를 구원해 주셨을까요? ทุกคนคิดว่าพระเจ้าจะทรงช่วยใครในสองคนนี้ค่ะ 말씀을 많이 아는 사람이 아니라 그리고 자신이 올바로 살았다라고 얘기하는 사람이 아니라 하나님은 죄인을 구원해 주십니다. คือพระเจ้าจะไม่ได้ทรงช่วยคนที่รู้พระชนะของพระองค์เยอะหรือว่าใช้ชีวิตมาอย่างเป็นคนดี แต่พระองค์จะทรงช่วยคนที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปและกลับใจใหม่ค่ะ 우리도 세례와 같이 자신의 죄를 솔직히 인정하고 하나님께 용서를 구하는 마음으로 말씀을 들어야 됩니다. เราเองก็เหมือนกันค่ะ เราต้องฟังพระชนะด้วยจิตใจที่เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปและอยากจะต้องการให้พระเจ้าช่วยเราให้รอดจากบาปค่ะ 준비되셨죠? ทุกคนเตรียมพร้อมไหมคะ 하나님께서는 이 시내산에서 두 가지를 주셨는데요. คือพระเจ้านะคะได้ประทานธรรมบัญญัติแก่ชนชาติอิสราเอลที่ภูเขาซีนายไว้สองประการค่ะ 율법과 그리고 성막을 주셨습니다. พระองค์ได้ประทานธรรมบัญญัติและความหมายของเต็นท์พับพาค่ะ 그래서 왜 하나님께서 율법과 성막을 주셨는지 우리가 잘 이해를 하면 구원을 받을 수 있습니다. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเหตุผลที่พระเจ้าประทานธรรมบัญญัติให้เพราะอะไรเราถึงจะสามารถได้รับความรอดได้ค่ะ 자, 이 율법은 하나님께서 이스라엘 백성들에게 주신 모든 말씀이죠. ธรรมบัญญัตินะคะคือพระชนะทั้งหมดที่พระเจ้าทรงประทานแก่ชนชาติอิสราเอลซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องบาปค่ะ 그 대표가 10계명입니다. ธรรมบัญญัติที่เป็นธรรมะหลักๆนะคะจะมีทั้งหมด10ประการค่ะ 자, 하나님께서 왜 이스라엘 백성들에게 이 율법을 주셨을까요? จุดประสงค์ในการประทานพระบัญญัติ10ประการคืออะไรคะ 네, 어제 배웠죠? เมื่อวานเราศึกษาไปแล้วใช่ไหมคะ 네. 율법을 지켜서 천국에 갈 수 있다 아니면 없다. เราสามารถรักษาธรรมบัญญัติแล้วขึ้นสวรรค์ได้หรือไม่ได้คะ 네, 사람은 하나님이 주신 법을 지킬 수가 없습니다. ธรรมบัญญัติที่พระเจ้าทรงประทานให้ค่ะมนุษย์ไม่สามารถรักษาทั้งหมดได้ค่ะ 그럼 율법을 주신 이유가 뭘까요? แล้วเหตุผลที่พระเจ้าทรงประทานธรรมบัญญัติให้เนี่ยเพราะอะไรคะ 네, 로마서 3장 20절입니다. 같이 한번 읽어보겠습니다. ในโรมบทที่3ข้อที่20เรามาอ่านด้วยกันนะคะ 그러므로 เพราะ 율법의 ว่าในสายพระเนตร 힘으로 ของพระเจ้า 의롭다 ไม่ 하심을 มี 얻을 ใครถูก 육체가 ชำระให้ 없나니 ชอบธรรมได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จักบาป 율법을 통해서 내가 죄인이구나라는 것을 깨닫게 하기 위해서 주셨습니다. พระเจ้านะคะทรงประทานธรรมบัญญัติเพื่อให้เราเห็นว่าเราคือคนบาปและค่ะ 사람이 만든 법은 사람이 지킬 수가 있습니다. กฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเราสามารถรักษาหรือว่าทำได้ค่ะ 네, 그렇지만 하나님께서 주신 율법은 거룩하기 때문에 죄인인 사람이 지킬 수가 없습니다. แต่ว่ากฎหมายหรือว่าธรรมบัญญัติที่พระเจ้าประทานให้นั้นบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์มาก เกินที่จะให้มนุษย์ที่เป็นคนบาปจะทำได้ค่ะ 자, 우리가 지키려고 노력은 하지만 지킬 수 없다는 것을 우리가 알잖아요. คือถึงแม้ว่าเราจะพยายามอย่างมากที่จะรักษาใช่ไหมคะ แต่เราจะรู้ด้วยตัวเองเลยค่ะว่าเราไม่สามารถทำได้ 여러분 거울을 보면 우리가 자기 얼굴 상태를 확인할 수 있죠? เวลาเราส่องกระจกอะค่ะเราก็จะเห็นสภาพใบหน้าเราได้ใช่ไหมคะ 네,
그런데 거울이 얼굴을 깨끗하게 할 수 있어요? แต่ว่าเอ่อเราสามารถลบความสกปรกบนใบหน้าเราผ่านกระจกได้ไหมคะ 네, 그와 똑같습니다. เช่นเดียวกันค่ะ 예, 율법은 우리의 마음 상태가 어떤지를 확인을 시켜주는 겁니다. ธรรมะบัญญัตินะคะใช้เพื่อยืนยันสภาพจิตใจที่สกปรกของเราค่ะ 예, 내가 죄 있는 것을 깨닫게 해줍니다. ธรรมะบัญญัติจะทำให้เราตระหนักได้ว่าเราคือคนบาปค่ะ 예, 그렇지만 죄를 해결해 줄 수는 없습니다. และเราไม่สามารถแก้ไขบาปได้ด้วยตัวของเราเองได้ค่ะ 내가 율법을 지킨다고 해서 나의 모든 죄가 깨끗하게 되는 것은 절대 아닙니다. คือการที่เรารักษาธรรมะบัญญัติอย่างเคร่งครัดหรือทั้งหมดนะคะไม่สามารถลบล้างบาปเราให้สะอาดหรือหายหมดไปได้ค่ะ 예, 그리고 율법을 주신 두 번째 이유는 죄 때문에 심판을 받을 수밖에 없다는 것을 알게 하기 위해서입니다. และเหตุผลที่สองที่พระเจ้าทรงประทานธรรมบัญญัติให้ก็คือ เพื่อให้เรารู้ว่าเราจะต้องได้รับการพิพากษาเพราะบาปแน่นอนค่ะ 예, 여러분, 예, 그래서 10계명을 지켜서 천국 갈 수 있어요라고 하는 사람들에게 하신 말씀이 있습니다. แต่ว่ามีคนที่บอกไว้ค่ะว่า คนที่ถ้าปฏิบัติตามธรรมบัญญัติทั้ง10ประการได้จะสามารถไปสวรรค์ได้ค่ะ 자, 이 말씀은 율법을 지켜서 천국 가려고 하는 사람은 예, 저주받은 사람과 같다라는 말씀이에요. แต่ว่าพระวจนะในนี้นะคะบอกว่าคนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่งเหมือนกับคนที่ไม่ได้ประพฤติตามธรรมบัญญัติค่ะ 끝까지 율법을 지켜서 천국 가려고 하는 사람에게 하나님께서 말씀하셨습니다. คือไม่ใช่แค่คนที่ไม่สามารถไปสวรรค์ได้ แต่คนที่รักษาธรรมบัญญัตินะคะจะไม่สามารถไปสวรรค์ได้แล้วก็จะตกนรกเหมือนกับคนที่ไม่ได้รักษาค่ะ 그렇게 천국 가려면 율법을 다 지켜라 라고 말씀하셨습니다. แล้วพระเจ้าตรัสไว้ว่าการประพฤติตามธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่ง 여러분 율법을 다 지킬 수 있어요? ทุกคนคะเราสามารถรักษาธรรมบัญญัติทุกข้อได้ไหมคะ 예, 사람은 한 가지도 지킬 수가 예, 없습니다. ไม่มีสักคนเดียวค่ะที่สามารถรักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมดค่ะ 그래서 이 하나님께서 말씀하셨습니다. 율법을 지켜서 천국 가려면 완전히 지켜야 한다. ถ้าต้องการขึ้นสวรรค์โดยการรักษาธรรมบัญญัติจะต้องรักษาไว้ให้สมบูรณ์หรือว่าทั้งหมดค่ะ 하나라도 어기면 법을 모두 어긴 것이 된다. ถ้าฝ่าฝืนแม้แต่ข้อเดียวก็ถือว่าละเมิดกฎทั้งหมดค่ะ 예, 한순간도 어기지 않고 항상 지켜야 된다. ต้องรักษาไว้ตลอดเวลาโดยไม่ให้ละเมิดแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวค่ะ 네, 그래서 사람은 율법을 지켜서 천국 갈 수가 없는 거예요. ก็คือกำลังจะบอกว่ามนุษย์ไม่สามารถไปสวรรค์ได้โดยการรักษาธรรมบัญญัติค่ะ 한 아이가 숯을 씻고 있어요. มีเด็กคนหนึ่งนะคะกำลังล้างถ่านอยู่ค่ะ 예, 숯을 씻어서 희게 할 수 있어요? ถ้าล้างถ่านจะทำให้มันกลายเป็นสีขาวได้ไหมคะ 예, 그러니까 옆에 있는 친구가요. 숯은 원래 까만 거야라고 얘기했습니다. เพื่อนนะคะก็มาบอกว่าเจ้าโง่ถ่านเดิมทีมันดำอยู่แล้ว 예, 그래도 난 할 수 있어라고 얘기를 했습니다. แต่ว่าเด็กคนนั้นนะคะก็ยังดื้อรั้นบอกว่าฉันทำได้ 율법을 지켜서 천국 가려고 하는 사람이 이 남자아이와 똑같은 마음인 거예요. คนที่พยายามรักษาธรรมบัญญัติเพราะคิดว่าตัวเองจะสามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ คือเขากำลังเป็นเหมือนกับเด็กชายคนนี้อยู่ค่ะ 네, 그것은 불가능합니다. สิ่งนั้นนะคะไม่สามารถเป็นไปได้ค่ะ 예, 그래서 사람의 노력으로는 절대로 이 죄 문제를 해결할 수가 없는 겁니다. ด้วยการกระทำหรือความพยายามของมนุษย์นะคะ ไม่สามารถแก้ไขความบาปได้ค่ะ 여러분 그러면 어떻게 하면 천국에 갈 수 있을까요? และถ้าอย่างนั้นจะต้องทำอย่างไรถึงจะขึ้นสวรรค์ได้คะ 하나님이 주신 10계명을 내가 못 지키기 때문에 10계명을 지켜서 천국 갈 수는 없습니다. คือธรรมบัญญัตินะคะพระเจ้าทรงประทานให้เพื่อให้เรารู้จักบาปเท่านั้น แต่ไม่สามารถรักษาและทำให้ขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 여러분 어떻게 하면 천국 갈 수 있을까요? ทุกท่านคะแล้วต้องทำอย่างไรถึงจะขึ้นสวรรค์ได้คะ 예, 우리 갈라디아서 2장 16절 말씀입니다.
같이 네. 한번 읽어보겠습니다. ในพระวจนะกาลาเทียบทที่ 2 ข้อที่ 16 เรามาอ่านด้วยกันนะคะ 사람이 ยังรู้ว่าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมได้ โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ แต่โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้น เราเองก็ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เพื่อจะถูกนับว่าชอบธรรมโดยความเชื่อในพระคริสต์ไม่ใช่โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้น ไม่มีมนุษย์คนใดจะถูกนับว่าชอบธรรมได้เลย 예, 이것은 율법을 지켜서는 사람이 의롭게 되지 못한다라는 말씀이에요. พระเจ้าเป็นคนตรัสเองนะคะว่าไม่มีมนุษย์คนใดจะถูกนับว่าชอบธรรมได้เลยโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้นค่ะ 오직 예수 그리스도를 믿음으로 의롭게 될 수 있다라고 예, 말씀을 하셨습니다. พระองค์ตรัสว่าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นถึงจะถูกนับว่าชอบธรรมค่ะ 자, 의롭다라는 말은 죄가 용서되었을 뿐만 아니라 하나님과 같은 신분이 되었다라는 말씀이에요. ความชอบธรรมนี้นะคะไม่เพียงแต่ความบาปได้รับการอภัยเท่านั้น แต่ยังได้กลายเป็นสถานะเหมือนกับพระเจ้าด้วยค่ะ 예, 그래서 사람이 천국 갈 수 있는 방법은 예수 그리스도를 예, 믿음으로 그 방법밖에 없다라는 겁니다. กำลังบอกว่าวิธีที่จะทำให้มนุษย์เราไปถึงวิถีทางแห่งสวรรค์ได้มีเพียงแค่โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นค่ะ 자, 이게 누구 말씀이에요? อันนี้คือคำพูดหรือพระวจนะของใครคะ 예, 하나님 말씀입니다. พระวจนะของพระเจ้าค่ะ 예, 그래서 내가 천국 가려면 먼저 성경이 사실이고 하나님이 살아계신다는 것을 그것이 내 마음속에 믿어져야 되는 거예요. อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเราอยากไปสวรรค์ในจิตใจนะคะ จะต้องมีความเชื่อว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงและพระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 예, 그리고 나는 지옥 갈 죄인이라는 것을 알아야 됩니다. และเราต้องรู้ว่าเราเป็นคนบาปที่สมควรตกนรกค่ะ 그런데 내 행위를 내가 열심히 살아서 천국에 갈 수 없다는 것도 알아야 되는 거예요. และเราต้องรู้ว่าการกระทำที่เราพยายามเป็นคนดีมาตลอดหรือทำดีมาตลอดไม่สามารถช่วยให้เราไปสวรรค์ได้ค่ะ 그래서 지옥에서 건져달라는 간절한 마음으로 하나님께 기도를 해야 되는 겁니다. เพื่อที่จะช่วยให้พระเจ้าอยากให้พระเจ้าช่วยเรากู้ดึงเราจากนรกอะค่ะเราจะต้องอธิษฐานต่อพระองค์ค่ะ 예, 그 사람에게 하나님께서는 믿음을 허락하시는 겁니다. และถ้าเราอธิษฐานนะคะ พระเจ้าจะทรงช่วยให้เรามีความเชื่อเกิดขึ้นมาค่ะ 예, 그래서 우리의 행위로는 안 되지만 믿음으로 이 죄가 해결될 수 있습니다. ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถได้รับความรอดผ่านการรักษาธรรมบัญญัติได้ แต่เราสามารถได้รับความรอดโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ 네, ได้ 다시 ค่ะ 한번 볼까요? เราจะดูอีกครั้งนะคะ 예, 믿음으로 나의 죄가 해결될 수 있습니다. โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์บาปของเราสามารถลบล้างหายไปได้ค่ะ 자, 그러면 예수를 믿는다라는 그 뜻이 무엇일까요? แล้วความหมายของการเชื่อในพระเยซูอะค่ะ คืออะไรคะ 첫 번째는 예수님이 어떤 분인가라는 것을 확실하게 알아야 돼요. คือเราต้องรู้อย่างแน่ชัดก่อนค่ะว่าพระเยซูเป็นใคร 그리고 이 땅에 왜 오셨는가, 오신 이유를 확실하게 알아야 됩니다. และเราต้องรู้อย่างมั่นใจค่ะว่าพระเยซูเสด็จมายังโลกนี้เพื่ออะไร 그리고 이 땅에 오셔서 어떤 일을 하셨는가. และเมื่อพระองค์เสด็จมาในโลกนี้ พระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งใดบ้าง 자, 성경을 기준으로 정확히 알고 예수님을 믿는 겁니다. การรู้และเชื่ออย่างถูกต้องตามหลักพระคัมภีร์นะคะ พระองค์จะทรงทำให้เราสามารถเชื่อในพระเยซูคริสต์ได้ค่ะ 그냥 예수님을 믿는다라고 해서 구원받는 것이 아닙니다. แต่ว่าเพียงแค่เราพูดว่าเราเชื่อในพระเยซูนั่นไม่ใช่หมายความว่าเราได้รับความรอดค่ะ 자, 이 모든 것을 확실하게 알고 믿을 때 내가 천국 갈 수 있구나라는 것을 그때 깨닫게 되는 거예요. ในตอนที่เรามั่นใจและเชื่อมั่นในทั้ง3อย่างที่เราได้พูดไปเมื่อกี้ค่ะ ในตอนนั้นเราจะมีความเชื่ออย่างมั่นใจค่ะว่าเราเป็นผู้ที่รับความรอดแล้วและสามารถขึ้นสวรรค์ได้แล้ว 그래서 우리가 천국 갈 수 있는 길은 예수님 한 분밖에 없다라는 그 말입니다. คือเราจะบอกว่าเส้นทางที่จะนำพาเราไปสู่สวรรค์ได้มีเพียงแค่พระเยซูเท่านั้นที่สามารถช่วยเราได้ค่ะ 자, 하나님께서는
또 율법 또 한 가지 주신 것이 성막입니다. และอีกหนึ่งอย่างที่พระเจ้าประทานให้ชาวอิสราเอลนะคะ ก็คือเต็นท์พั 이 บผ้า 성막에서 어떤 일을 했을까요? ในเต็นท์พับผ้าค่ะจะมีการทำอะไรคะ 속죄 제사를 드렸습니다. ได้มีการถวายเครื่องบูชาไถ่บาปค่ะ 자, 이 속죄 제사는 죄를 용서받는 제사입니다. เครื่องบูชาลบล้างบาปนะคะ ก็คือเครื่องบูชาเพื่อการอภัยบาปค่ะ 자, 이스라엘 민족은 하나님 앞에 자신이 지은 죄를 용서받기 위해서 이 성막에서 속죄 제사를 지냈습니다. ชาวอิสราเอลนะคะ ถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปที่พับพาเพื่อให้ตัวเองได้รับการอภัยบาปต่อพระพักตร์ของพระเจ้าค่ะ 속죄 제사를 지내면 하나님께서 이스라엘 백성들의 죄를 용서해 주신 거예요. นี่คือวิธีการของพระเจ้าค่ะ ถ้าชาวอิสราเอลถวายเครื่องบูชาเพื่อการลบล้างบาปพวกเขาก็จะได้รับการอภัยบาปค่ะ 여러분 제사를 지낸다고 해서 죄가 없어질까요? แต่ทุกคนคิดว่าถ้าถวายเครื่องบูชาแล้วตามเนี้ยค่ะ พวกเขาจะได้รับการอภัยบาปทั้งหมดไหมคะ 그렇지만 이스라엘 백성들의 죄를 용서해 주기 위해서 하나님께서 정하신 방법이에요. แต่ว่าการถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปอะค่ะนี่คือวิธีการของพระเจ้าค่ะ 하나님께서 약속을 하신 겁니다. เป็นพระสัญญาของพระองค์ค่ะ 그래서 하나님은 죄를 범하게 되면 흠없는 짐승으로 속죄 제사를 드리라라고 얘기를 했습니다. พระบัญญัติหรือว่าคำสัญญาของพระเจ้านะคะตรัสไว้ว่าเมื่อท่านทำบาปจงถวายเครื่องบูชาลบบาปด้วยสัตว์ คือเป็นสัตว์ที่ไม่มีตำหนิและเราจะอภัยบาปของท่าน 그래서 저희는 이 짐승을 가지고 왔습니다. และคนบาปนะคะก็ได้เตรียมเครื่องบูชามาก็คือสัตว์ค่ะ 근데 이 짐승은 흠이 없는 짐승이어야 됩니다. แต่ว่าสัตว์นะคะจะต้องเป็นสัตว์ที่ไม่มีตำหนิค่ะ 왜 하나님께서 흠이 없는 짐승을 제사로 드리라고 했을까요? ทำไมพระเจ้าถึงตรัสว่าต้องนำสัตว์ที่ไม่มีตำหนิมาถวายคะ 네, 이것은요 나중에 하나님의 제물은 죄가 없어야 된다라는 것을 얘기를 하는 겁니다. เป็นภาพสะท้อนว่าผู้เครื่องถวายบูชาค่ะจะต้องเป็นคนที่ปราศจากบาป 나중에 다시 설명드리겠습니다. 그래서 짐승의 머리에 안수를 하게 되면 이 죄가 옮겨지게 될 것이라고 말씀하셨어요. คนบาปนะคะจะวางมือที่สัตว์แล้วบาปจะถูกถ่ายทอดผ่านการวางมือค่ะ 그래서 안수를 통해서 사람의 죄가 이 짐승에게로 옮겨지는 겁니다. การวางมือนะคะคือการที่บาปนะคะย้ายไปอยู่ที่สัตว์ค่ะ 그러면 짐승이 죄값을 받으면 그 사람의 죄는 완전히 용서가 되는 거겠죠? ถ้าสัตว์ตายแทนก็มนุษย์นะคะก็จะถูกลบล้างบาปใช่ไหมคะ 이해됩니까? ทุกคนเข้าใจไหมคะ 네. 그래서 제사장은 죄인은 그 짐승을 직접 잡은 거예요. ก็คือสำหรับคนทั่วไปนะคะ ผู้กระทำความผิดจะเจิมหรือว่าจับสัตว์มาด้วยตัวเองฆ่าสัตว์ด้วยตัวเองค่ะ 자, 짐승을 잡으면서 어떤 생각을 했을까요? คนที่เขาจับสัตว์มาค่ะ เขาจะคิดอะไรคะ 내가 지은 죄 때문에 짐승이 대신 희생이 되는구나라고 생각했습니다. เขาจะคิดว่าเพราะบาปที่ฉันทำสัตว์ตัวนี้จะต้องถูกฆ่าแทนฉันเพื่อลบล้างบาปแทนฉัน 그래서 하나님은 짐승의 죽음을 죄인의 죽음과 똑같이 생각을 한 거예요. และพระเจ้าก็จะคิดเหมือนกันค่ะว่าความตายของสัตว์ก็คือความตายของคนบาปค่ะ 사람이 죄를 짓게 되면 사람이 심판을 받아야 되는데 그러면 안 되잖아요. 사람이 죽으면 모든 끝나버리지 않습니까? แต่ว่าเพราะว่าคนเป็นคนทำบาปใช่ไหมคะก็จะต้องตายเพื่อชดใช้บาปของตัวเอง ถ้าสัตว์มาตายแทนมันก็ไม่สามารถทดแทนกันได้ใช่ไหมคะ 그래서 사람을 살리기 위해서 짐승이 대신 죄값을 받게 했습니다. แต่ว่าด้วยความที่มนุษย์ไม่สามารถตายแทนกันได้ค่ะ ก็เลยต้องเอาสัตว์ที่ไม่มีตำหนิอะค่ะมาตายแทน 그리고 사람의 죄를
용서해 주신 겁니다. และพระเจ้านะคะจะทรงอภัยบาปให้มนุษย์ 예, 그래서 제사장은 이 짐승의 피를 받아 가지고 성막 안에 가서 예, 하나님께 뿌렸습니다. และเครื่องบูชาสำหรับการถวายนะคะ ก็เพื่อการขออภัยก็จะเอาเลือดสัตว์ที่ไม่มีตำหนิค่ะ ไปปะพรมไว้ที่แท่นบูชาค่ะ 예, 그런데 흠없는 짐승의 피를 가지고 하나님께 뿌리면 하나님 앞에 뿌리면 하나님은 그 제사를 받지 않았습니다. 네, 흠이 있는 짐승의 피를 가지고 제사를 드리면 하나님께서 그 제사를 받지 않았습니다. แต่ว่าถ้าเอาเลือดของสัตว์ที่มีตำหนิไปปะพรมที่แท่นบูชาของพระเจ้าค่ะ พระเจ้าจะไม่ทรงอภัยบาปให้ค่ะ 예, 여기 보시면 여기가 바로 속죄소인데요. 죄가 용서되는 장소입니다. นี่คือสถานที่การไถ่บาปค่ะ 자, 그래서 레위기서에 이런 말씀이 있습니다. และในเลวีนิติบทที่ 16 ข้อที่ 15 ค่ะ 예, 그 염소의 피를 가지고 속죄소 위와 속죄소 앞에 뿌려라. แล้วให้อาโรนฆ่าแพะที่เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปสำหรับประชาชน แล้วนำเลือดแพะเข้าไปภายในม่าน เอาเลือดแพะไปทำเช่นเดียวกับที่ทำกับเลือดโค คือปะพรมบนพระที่นั่งกรุณาและที่ข้างหน้าพระที่นั่งกรุณาค่ะ 그래서 제사장은 그 짐승의 피를 가지고 속죄소 앞에 뿌렸습니다. ก็จะต้องเอาเลือดสัตว์บูชาที่ไม่มีตำหนินะคะ ไปปะพรมบนพระที่นั่งกรุณาของพระองค์ค่ะ 하나님께서 그 짐승의 피를 보고 죄를 용서해 주었습니다. เมื่อพระองค์ทรงเห็นเลือดของสัตว์นั้น พระองค์ก็จะทรงอภัยบาปให้กับมนุษย์ค่ะ 이것이 이스라엘 백성들의 죄를 용서받는 방법이었습니다. นี่เป็นวิธีการไถ่บาปให้ที่พระเจ้าประทานให้กับชาวอิสราเอลค่ะ 그래서 속죄제사는 정말 중요하기 때문에 이스라엘 민족 전체가 대속죄일을 정해서 속죄제사를 드렸습니다. และการไถ่บาปเป็นเรื่องที่สำคัญมากใช่ไหมคะ จึงมีวันลบมนทินครั้งใหญ่ค่ะ 네, 그래서 이스라엘 백성들은 대속죄일 날 성막에 모였습니다. และในวันลบมนทินนะคะ ชาวอิสราเอลก็จะกำหนดให้มารวมตัวกันค่ะ 1년간 지은 죄 때문에 짐승을 준비를 했습니다. เพราะว่า1 ปีมีครั้งเดียวนะคะ พวกเขาก็จะเตรียมแพะหรือว่าแกะเอาไว้ค่ะ 대제사장이 짐승의 머리에 안수를 하면 이 이스라엘 백성들의 죄가 짐승에게로 옮겨진 겁니다. ถ้านำมือวางบนหัวสัตว์นะคะ บาปก็จะถือว่าบาปของคนนั้นนะคะ ย้ายไปอยู่ที่สัตว์ตัวนั้นแล้ว 그러면 이 짐승을 잡아서 그 피를 가지고 성막에 뿌리는 거예요. ก็เลยจับสัตว์มาฆ่าแล้วก็เอาเลือดนะคะไปปะพรมพระที่นั่งของพระเจ้าค่ะ 이때는 지성소에 뿌립니다. แล้วก็เอาเลือดสัตว์ที่ไม่มีตำหนินะคะ ไปปะพรมแท่นบูชาค่ะ 하나님께서는 그 피를 보고 이스라엘 백성들의 죄를 용서해 주셨습니다. พอพระเจ้าเห็นเลือดของสัตว์แล้วที่เอานำมาปะพรมนะคะบทบังบาปของมนุษย์ พระเจ้าก็ทรงมองว่ามนุษย์คนนั้นไม่มีบาปแล้ว 이해됩니까? ทุนยังเข้าใจอยู่ไหมคะ 하나님은 이스라엘 백성들의 죄를 용서해 주기 위해서 이 속죄제사를 하나님께서 이스라엘 백성들에게 주신 거예요. เพื่อให้ชาวอิสราเอลค่ะได้รับการอภัยบาป พระองค์ก็เลยทรงมอบกฎการไถ่บาปอะค่ะให้แก่ชาวอิสราเอล 그런데 이 짐승을 통한 속죄제사는 죄를 완전하게 용서받을 수는 없습니다. แต่ว่าการถวายเครื่องบูชาด้วยสัตว์เพื่อการขออภัยไม่สามารถขอการอภัยจากบาปได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ 자, 여기는 속죄제사에 대해서 말씀을 하시면서 속죄제사는 죄를 완전하게 해결하지 못한다라고 말씀을 하셨습니다. คือกำลังบอกว่าการถวายเครื่องบูชาเพื่อขอการอภัยบาปด้วยสัตว์ไม่สามารถแก้ไขบาปได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระชนะนี้ด้วยกันนะคะ 이는 เพราะเลือดตัวผู้และเลือดแพะไม่มีทางชำระบาปให้หมดสิ้นไปได้เลย 여기서 너희는 영원히라는 뜻입니다. คำว่าหมดสิ้นนะคะก็คือชั่วนิรันดร์หรือว่าตลอดไปค่ะ
어떻게 하면 죄를 완전하게 용서받을 수 있습니까? แล้วจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับการอภัยบาปอย่างสมบูรณ์และตลอดไปคะ 오직 예수님을 통해서만 죄를 완전하게 용서받을 수 있도록 하나님께서 정하셨습니다. พระเจ้าทรงกำหนดไว้ว่าการให้อภัยบาปอย่างสมบูรณ์ สามารถทำได้โดยผ่านทางพระเยซูเท่านั้นค่ะ 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ 그러므로 세상에 임하실 때에 가라사대 하나님이 세상과 예물을 받지 아니하시고 오직 나를 위하여 한 몸을 และเครื่องบูชา 예비하셨도다. อื่นๆ พระองค์ไม่ทรงประสงค์ แต่พระองค์ทรงจัดเตรียมกายสำหรับข้าพระองค์ 한 몸은 예수님을 얘기하는 겁니다. เตรียมกายสำหรับข้าพระองค์กายนั้นนะคะกำลังพูดถึงพระเยซูอยู่ค่ะ 그래서 이 말씀도 같이 한번 읽어보겠습니다. และ 이름 เราจะอ่านพระวจนะนี้ด้วยกันนะคะ เธอจะให้พระกำเนิดบุตรชาย แล้วจงเรียกนามท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขา 그래서 예수님은 나의 모든 죄를 해결해 주기 위해서 이 땅에 오셨습니다. พระเยซูนะคะเสด็จมาบนโลกนี้เพื่อแก้ไขบาปทั้งหมดให้เราค่ะ 구약에 예수님에 관한 예언이 많이 기록이 되어 있습니다. และในอิสยาห์นะคะมีบันทึกคำพยากรณ์ไว้มากมายสำหรับการทรงเสด็จมาของพระเยซูค่ะ 구약 성경에는 이 예수님에 관한 예언이 300번 이상 기록이 되어 있습니다. มีถึง300ประการนะคะที่ได้พยากรณ์ไว้ว่าพระเยซูจะเสด็จมาในโลกใบนี้ค่ะ 그 중에 이 예수님은 하나님이다라는 그 말씀도 여러 군데 기록이 되어 있습니다. และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือจะมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา 이 말씀도 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระวจนะนี้ด้วยกันนะคะ 이는 ด้วยมีเด็ก 한 คนหนึ่ง 아기가 เกิด 우리에게서 มาเพื่อเรา 한 아들을 มีบุตร 우리에게 ชาย 주시게 คนหนึ่ง 되었는데 ประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์และพระบิดานิรันดร์และองค์สันติราช 이게 한 아기 한 아들은 예수님을 설명하는 겁니다. คำว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยค่ะคือกำลังพูดถึงพระเยซูค่ะ 예수님이 누구라고요? บอกไว้ว่าพระเยซูทรงเป็นใครคะ 전능하신 하나님이다라고 말씀하셨습니다. บอกพระเจ้าตรัสไว้ว่าพระเจ้าทรงพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ค่ะ 이사야 7장 14절도 예수님이 처음에 몸에서 나을 것이라고 말씀하셨고 그 예수님은 하나님이다라고 말씀을 하신 거예요. ในอิสยาห์บทที่7ข้อที่14ก็เหมือนกันค่ะพระองค์จะทรงเกิดมาโดยหญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และจะเรียกนามของเขาว่าอิมมานูเอลก็คือพระเจ้าผู้ทรงอยู่กับเราค่ะ 처녀가 누군지 아시죠? ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าหญิงสาวพรหมจารีคือใคร 네, 성모 마리아입니다. 네, 그래서 신약 성경에 예수님께서 어떻게 태어나실지에 대해서 기록이 되어 있습니다. และพระคัมภีร์นะคะก็ได้บอกไว้ว่าพระเยซูจะประสูติออกมาอย่างไรค่ะ 네, 구약 성경에 예언된 대로 예수님께서 탄생하셨습니다. และตามที่พระคัมภีร์ได้คำพยากรณ์เอาไว้พระเยซูก็ทรงเกิดมาตามนั้นค่ะ 천사가 마리아에게 예수님의 탄생에 관해서 말씀하고 있습니다. กำลังบอกไว้ว่ามารีนะคะตั้งครรภ์ด้วยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 성령으로 잉태되어서 요셉의 아들로 태어날 것이다. มารีมีครรภ์แล้วด้วยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ 네, 다 그리고 그 이름을 예수라라고 얘기를 했습니다. และบอกไว้ด้วยค่ะว่าชื่อนั้นมีชื่อนามว่าเยซูค่ะ 예, 그런데 이 예수님은 마리아와 요셉이 동거하기 전에 성령으로 잉태되었다라고 말씀하신 것이죠. ในพระคัมภีร์บอกไว้ว่าก่อนที่มารีกับโยเซฟจะอยู่ร่วมกันนะคะมารีได้ตั้งครรภ์ก่อนแล้วค่ะ 그래서
예수님은 아담의 후손이 아닌 거예요. คือกำลังจะบอกว่าพระเยซูนะคะไม่ใช่ลูกหลานของอาดัมค่ะ 왜냐하면 성령으로 잉태되었기 때문입니다. เพราะว่านางตั้งครรภ์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 마리아와 요셉이 함께 동침을 해서 예수님을 낳은 것이 아니에요. ไม่พระเยซูไม่ได้เกิดจากการที่มารีมีความสัมพันธ์กับโยเซฟนะคะ 그러니까 아담의 후손이 아니다라는 얘기입니다. ก็คือกำลังจะบอกว่าพระเยซูไม่ใช่ลูกหลานของอาดัมที่เป็นคนบาปค่ะ 그것은 죄인의 후손도 아니다라는 말씀이에요. การที่พระเยซูไม่ใช่ลูกหลานของอาดัมก็คือกำลังจะบอกว่าพระเยซูไม่ใช่ลูกหลานของคนบาปค่ะ 자, 이 세상 모든 사람들은 죄인의 후손이잖아요. แต่ว่าพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะเป็นลูกหลานของคนบาปใช่ไหมคะ 유일하게 예수님만 죄인의 후손이 아닙니다. แต่มีเพียงแค่พระเยซูเท่านั้นที่ไม่ใช่ลูกหลานของคนบาปค่ะ 천사는 요셉의 꿈에서도 꿈에 나타나서 예수님의 탄생에 대해서 전해줬습니다. และทูตสวรรค์นะคะก็มาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันด้วยว่าพระเยซูเป็นผู้ที่เกิดมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 자, 그리고 성경에는 그 예수님은 하나님과 똑같은 분이다라고 말씀을 해 놓으셨습니다. และพระคัมภีร์ก็มีกล่าวไว้ว่าพระเยซูนะคะเป็นผู้ที่ทรงสภาพเป็นพระเจ้าและมีความทัดเทียมกับพระเจ้าค่ะ 사람으로 이 땅에 오셨지만 하나님과 동등하신 분이다라고 말씀을 하셨습니다. คือพระเจ้าตรัสไว้ว่าพระเยซูทรงถือสภาพลงมาเป็นพระเจ้าค่ะ 하늘에 있는 높은 자리를 버리고 사람의 모습으로 이 땅에 오셨습니다. คือพระเจ้าสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ 우리를 구원하기 위해서. เพื่อมาทรงช่วยเราให้รอดค่ะ 왜 예수님께서 이 땅에 오실 수밖에 없었습니까? ทำไมพระเยซูถึงต้องเสด็จมาในโลกนี้คะ 구약 시대 흠없는 제물이 짐승이 제물이 됐듯이 희생 제물은 죄가 없어야 되는 거예요. เช่นเดียวกับในยุคพันธสัญญาเดิมสัตว์ที่ไร้ตำหนิถูกใช้เป็นเครื่องบูชา ดังนั้นเครื่องบูชาลบล้างบาปของเราในปัจจุบันก็จะต้องไม่มีบาปค่ะ 내 죄를 대신 갚아줄 자격이 있는 사람은 죄가 없어야 되는 겁니다. ผู้ที่มีคุณสมบัติในการชดใช้บาปแทนพวกเรานะคะจะต้องเป็นผู้ที่ปราศจากบาปค่ะ 이 세상에 죄 없는 분이 있을까요? แล้วคนบนโลกใบนี้ค่ะมีใครไหมคะที่ไม่มีบาป 네, 유일하게 하나님만 죄가 없는 분이에요. มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้ไม่มีบาปค่ะ 그렇죠? ใช่ไหมคะ 그런데 하나님은 영이시다라고 말씀하셨습니다. แต่พระเจ้าตรัสไว้ใช่ไหมคะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณค่ะ 영은 죽을 수 있어요, 없어요? วิญญาณนะคะสามารถตายได้ไหมคะ 안 되죠. 그래서 이 예수님께서 이 육체의 몸을 사람의 몸을 입고 이 땅에 오셨습니다. ดังนั้นพระองค์จึงส่งพระเยซูพระบุตรของพระองค์มาทรงสภาพเป็นมนุษย์มีร่างกายค่ะ 그래서 성경에는 예수님은 죄가 없는 분이다라고 말씀을 하셨습니다. และพระคัมภีร์ก็กล่าวไว้ว่าพระเยซูนะคะเป็นผู้ไม่มีบาปอยู่ในพระองค์เลย 그래서 우리를 구원해 주실 희생 제물의 자격이 되는 거예요. ก็คือดังนั้นทำให้พระเยซูค่ะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะสามารถลบล้างบาปให้เราได้เพราะพระองค์ไม่มีบาปค่ะ 그렇죠? 성경에도 예수님은 우리를 죄에서 구원할 자다라고 말씀을 하셨습니다. และในพระคัมภีร์ก็บอกไว้ว่าพระเยซูจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขา 그래서 예수님이 이 땅에 오신 목적은 ดังนั้นจุดประสงค์ที่พระเยซูเสด็จมายังโลกนี้ก็คือ 죄인인 나를 구원하시려고 이 땅에 오신 겁니다. พระองค์เสด็จมาในโลกเพื่อช่วยคนบาปหรือว่าเราทุกคนเนี่ยค่ะให้รอดค่ะ 나를 구원하기 위해서 이 땅에 오셨어요. พระองค์เสด็จมาในโลกเพื่อช่วยฉันคนบาปให้รอดค่ะ 이사야 53장 6절 말씀을 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในอิสยาห์บทที่53ข้อที่6พร้อมกันนะคะ
우리는 เราทุกคน 다 หล 양 งทาง 같아서 ไปเหมือนแกะ 그렇다하여 ต่างคน 각기 ต่าง 새 หา 길로 ไปตามทางของตนเอง 여호와께서는 우리 และพ 우리의 ระยาเว 죄악을 ทรงวาง 그에게 ความผิดบาปของเราทุกคน 담당시키셨도다. ลงบนตัวท่าน 이 말씀은 하나님께서 우리 죄를 예수님에게 담당시켰다라는 그 말씀이죠. คือกำลังบอกว่าพระเจ้าทรงวางบาปของเราทั้งหมดไว้ที่พระเยซูค่ะ 우리 죄를 예수님에게 옮기신 분이 누구라고요? เราบอกไปว่าผู้ที่ทรงย้ายบาปหรือวางบาปของเราไปที่พระเยซูคือใครคะ 네, 하나님이죠. พระเจ้าค่ะ 네. 구약 시대는 안수를 해서 제가 옮겨졌지만 하나님은 우리의 죄를 예수님에게 직접 옮겼다라고 말씀하셨습니다. ในยุคพันธสัญญาเดิมอะค่ะการวางมือคือมนุษย์อะค่ะไปวางบนสัตว์เองใช่ไหมคะแต่ว่าในตอนนี้ค่ะพระคัมภีร์กำลังบอกไว้ว่า พระเจ้าเป็นคนที่วางความผิดบาปหรือย้ายบาปของเราอะค่ะไปที่พระเยซูโดยพระองค์เอง 네, 우리는 많은 죄를 지었죠. เราทุกคนก็ทำบาปมาเยอะกันมากใช่ไหมคะ 네, 마음으로 생각으로 많은 죄를 지었습니다. ไม่ว่าจะเป็นด้วยความคิดหรือจิตใจเราทำบาปมาเยอะมากค่ะ 또 행동으로도 죄를 지었습니다. แล้วก็ทำบาปด้วยการกระทำด้วยค่ะ 네, 그리고 앞으로도 죄를 지을 수밖에 없습니다. และในอนาคตก็เหมือนกันมีทางเดียวที่เราจะทำก็คือบาปค่ะ 자, 하나님은 그 모든 죄를 예수님에게 옮겼다라고 말씀을 하셨습니다. แต่พระเจ้าตรัสไว้ว่า พระองค์ทรงวางความผิดบาปของเราทุกคนลงบนตัวที่พระเยซูแล้วค่ะ 예, 이 말씀이 성경 말씀이죠? พระเจนานี้เป็นพระเจนาที่มาจากพระคัมภีร์ใช่ไหมคะ 예, 하나님의 말씀입니다. เป็นพระเจนาของพระเจ้าค่ะ 하나님의 말씀을 믿을 수 있어요, 없어요? เราสามารถเชื่อพระเจนาของพระเจ้าได้หรือไม่ได้คะ 자, 그러면 이제 여러분의 죄는 누구에게 있습니까? แล้วตอนนี้บาปของทุกคนอยู่ที่ใครคะ 예, 그러면 내 죄 때문에 누가 심판을 받아야 됩니까? แล้วเพราะบาปของเราอะค่ะใครจะเป็นผู้ที่ถูกพิพากษาแทนเราคะ 예, 예수님입니다. 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ 그가 찔림은 แต่ท่าน 우리의 ถูก 허물을 แทงเพราะความ 인하며 ทรย 그가 ศของเรา 상함은 우리의 ท่าน 죄악을 บอบ 인합니다. ช้ำเพราะความ 그가 บาป 징계를 ผิด 받음으로 ของเรา 우리가 평화를 การ 누리고 ที่สอนที่ 그가 ตก 채찍에 ท่านนั้น 맞음으로 우리가 ทำให้พวกเรามีสวัสดิ 나음을 ภาพ และที่ท่านถูกเฆี่ยนตีก็ทำให้เราได้รับการรักษา 자, 이 말씀은 예수님께서는 내 죄 때문에 고난을 당하고 십자가에서 죽으셨다라는 말씀입니다. เพราะฉะนั้นนี้นะคะกำลังบอกเราว่า พระเยซูทรงทนทุกข์และสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพราะบาปของเราค่ะ 그래서 예수님께서는 고난을 당하고 십자가를 죽으셨는데 그것은 내 죄 때문에 죽었다라는 겁니다. พระเยซูทรงทนทุกข์ทรมานและสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนก็เพราะบาปของเราค่ะ 왜 예수님께서 이 죄 없는 예수님께서 우리 대신 십자가 형벌을 받으셨습니까? ทำไมพระเยซูผู้ที่ไม่มีบาปอะคะถึงมาถูกต้องรับโทษตึงที่กางเขนเพราะเราค่ะแทนเราค่ะสรัง 뭐라고? สรังอุดิเช 네, 맞습니다. ถูกต้องค่ะ 예수님은 죽을 만큼 우리를 사랑하셨습니다. เพราะว่าพระองค์ทรงรักเรามากจนยอมตายเพื่อเราได้ค่ะ 그래서 우리가 죄 때문에 지옥 가는 것을 원치 않으셨습니다. และเพราะพระองค์ไม่ต้องการให้เราตกนรกเพราะบาปของเราค่ะ 그래서 우리를 구원해서 천국에 갈 수 있도록 하기 위해서 십자가에서 죽으셨습니다. ดังนั้นเพื่อช่วยเราให้รอดและพาเราไปสวรรค์พระองค์จึงยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนค่ะ 십자가에 못 박히기 전에 채찍으로 120대를 맞았습니다. และก่อนที่พระองค์จะทรงถูกตึงบนไม้กางเขนนะคะ พระเยซูถูกเฆี่ยนตีด้วยแส้ถึง120 ครั้งค่ะ 여러분 십자가형은 가장 고통스러운 고문이며 수치스러운 형벌이었습니다. การลงโทษด้วยไม้กางเขนนะคะ เป็นการทรมานที่เจ็บปวดที่สุด และเป็นโทษที่น่าอับอายมากที่สุดค่ะ 서서히 그리고 극심한 고통을 느끼면서 죽어가게 하는 아주 무자비하고 잔인한 형벌이었습니다. การลงโทษด้วยไม้กางเขนนะคะ เป็นการประหารที่โหดร้ายและไร้ความปราณีที่สุดทำให้ผู้ถูกลงโทษตายอย่างช้าๆท่ามกลางความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสค่ะ 예수님은 그 고통을
참으면서 우리를 구원해 주신 거예요. และพระเยซูนะคะทรงอดทนและทุกข์ทรมานบนไม้กางเขนนั้น เพื่อช่วยเราให้รอดจากบาปของเราค่ะ 예, 이 채찍으로 120대를 맞았는데요. นี่เป็นแส้ที่ใช้ในการเคี่ยนตีพระองค์ค่ะ 이 채찍에는 이 가죽건의 납구설이나 동물의 뼈조각이 달려 있었습니다. ที่แส้นะคะปลายแส้ค่ะจะมีทั้งกระดูกของสัตว์ และลูกปัดตะกั่วที่มันแหลมๆคมๆค่ะ 예, 사람들이 보는 앞에서 사람들이 보는 광장에서 기둥에 묶어놓고 이 채찍으로 120대를 때렸습니다. ในลานที่มีผู้คนมากมายค่ะ ผู้ต้องโทษประหารจะต้องถูกถอดเสื้อผ้าและผูกติดกับเสาหิน และถูกแส้เคี่ยนตีค่ะ 예, 십자가 형을 받는 사형수는 완전히 벌거벗은 몸으로 매를 맞는 겁니다. คือในการที่ใช้แส้นี้เคี่ยนตีกลับไปมาค่ะ บางครั้งเนื้อของผู้ถูกลงโทษนะคะจะหลุดติดออกมาเลยค่ะ 여러분 속옷도 완전히 벗어야 돼요. และค่ะ เนื้อจะหลุดติดออกมาค่ะ 예, 얼마나 수치스럽습니까? เป็นความเจ็บปวดที่แสนสาหัสหนักขนาดไหนคะ 예, 그리고 로마 군인 두 사람이 가죽 채찍으로 번갈아 가면서 쳤습니다. พระเยซูก็เช่นกันค่ะถูกทหารโรมันนะคะผัดกันใช้แส้เคี่ยนตีพระองค์ค่ะ 예, 그때 살점이 떨어져 나가기도 했습니다. ทำให้บางครั้งเนื้อของพระองค์นะคะหลุดติดออกมาค่ะ 어떤 사람은 이 채찍에 맞다가 죽은 사람도 있어요. และมีบางคนนะคะที่เสียชีวิตในขณะที่โดนแค่แส้เคี่ยนตีเลยค่ะ 근데 예수님은 죽으면 돼요, 안 돼요? แต่ว่าพระเยซูสามารถสิ้นพระชนม์ตรงนี้ได้หรือไม่ได้คะ 구약 성경에 예수님은 나무에 달려서 죽을 것이다라는 예언이 기록되어 있어요. ในพระคัมภีร์ก็มีคำพยากรณ์ไว้นะคะว่าพระเยซูจะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนค่ะ 예수님은 아주 보잘것없는 그런 외모를 가졌지만 끝까지 견디셨습니다. ถึงแม้ว่าพระองค์จะเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสจากการถูกแส้เคี่ยนตีแต่พระองค์ทรงอดทนเอาไว้ค่ะ 우리를 구원하기 위해서. เพื่อช่วยเราให้รอดค่ะ 예, 그리고 머리에는 가시를 엮어서 간을 씌우셨습니다. และพวกเขานะคะรวบรวมหนามมาทำมงกุฎและสวมให้พระเยซูค่ะ 예, 이렇게 가시를 머리 깊숙이 박았습니다. คือหนามนะคะถูกฝังลึกเข้าไปในศีรษะของพระองค์ค่ะ 예, 그리고 양손과 양발에 못이 박혔습니다. และพระองค์นะคะถูกตะปูตอกเข้าที่มือและเท้าค่ะ 예수님은 내가 몸으로 지은 죄 때문에 온 몸에 채찍질을 당했습니다. เพราะบาปที่เราได้กระทำด้วยร่างกายนะคะทำให้พระองค์ถูกแส้เคี่ยนตีไปทั่วทั้งตัวค่ะ 내가 머리를 지은 죄 때문에 예수님의 머리에 가시면류관이 씌워졌습니다. เพราะบาปที่เราทำด้วยความคิดทำให้หนามนะคะทิ่มแทงไปที่ศีรษะของพระองค์อย่างลึกค่ะ 내가 손으로 지은 죄 때문에 예수님의 손에 못이 박혔습니다. เพราะบาปที่เราทำด้วยมือทำให้พระองค์ถูกตอกด้วยตะปูค่ะ 내가 발로 지은 죄 때문에 예수님의 발에 못이 박혔습니다. เพราะบาปที่เราทำด้วยเท้าทำให้พระองค์ถูกตอกตะปูค่ะ 내가 마음으로 지은 죄 때문에 예수님의 옆구리에 창이 찔렸습니다. เพราะบาปที่เราทำด้วยจิตใจทำให้หอกนะคะ แทงเข้าไปที่สี่ข้างของพระองค์ค่ะ 자, 이 고통스러운 상황을 예수님은 6시간 동안 견디셨던 거예요. ด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเนี้ยค่ะ พระองค์ทรงยอมทนทุกข์นะคะถึง6 ชั่วโมงค่ะ 예, 오전 9시에 형벌을 받아서 오후 3시에 예수님께서 돌아가셨습니다. พระองค์ทรงถูกแขวนอยู่บนไม้กางเขนนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 3 โมงเย็นรวมแล้วเป็น 6 ชั่วโมงค่ะ 예, 예수님께서 돌아가기 직전에 하신 말씀입니다. และก่อนที่พระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์นะคะ พระองค์ทรงพูดคำพูดสุดท้ายเอาไว้ค่ะ 예, 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ 예수께서 เมื่อพระเยซูทรงรับเหล้าองุ่นเปรี้ยวแล้ว พระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว และก้มพระเศียรลงสิ้นพระชนม์ 예, 다 이뤘다라고 말씀하시고 죽으셨는데요. พระองค์พูดก่อนค่ะว่าสำเร็จแล้วก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ค่ะ 예, 예수님께서 무엇을 이루기 위해서 이 땅에 오셨습니까? พระองค์บอกไว้ว่าพระองค์เสด็จมาบนโลกใบนี้เพื่ออะไรนะคะ 예, 우리를 구원한 일입니다. เพื่อช่วยเราให้รอดจากบาปค่ะ 예수님은 친히 십자가에 못 박혀 죽을 만큼 우리를 사랑하셨습니다. พระเยซูทรงรักเรามากจนถึงขนาดที่ยอมถูกตึงกางเขนและสิ้นพระชนม์ลงค่ะ
예수님의 간절한 소원이 뭔지 아셔요? ความปรารถนาเป็นความปรารถนาที่แรงกล้าของพระเยซูคืออะไรรู้ไหมคะ 왜 십자가에 못 박혀 죽은지 아십니까? ทำไมพระองค์ถึงยอมถูกตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์คะ 우리가 구원받는 것, 그게 예수님의 간절한 소원입니다. ความปรารถนาที่แรงกล้าของพระองค์นะคะ ก็คือช่วยให้เราหลุดพ้นจากบาปและได้รับความรอดไปสู่สวรรค์ค่ะ 십자가의 고통 가운데서도 우리에게 죄사함에 대한 확신을 주기 위해서 예수님께서는 다 이뤘다라고 외친 겁니다. คำพูดสุดท้ายที่พระองค์ทรงกล่าวไว้ว่าสำเร็จแล้ว เพราะพระองค์เพื่อให้เรามั่นใจเกี่ยวกับการอภัยบาปค่ะ 영상 하나 보도록 하겠습니다. เราจะมาดูวิดีโอร่วมกันนะคะ 여러분, 죄 없는 예수님께서 왜 십자가에 못 박혔습니까? ทุกคนคะพระเจ้าพระเยซูผู้ทรงไม่มีบาปอะคะทำไมถึงต้องมาถูกตึงบนไม้กางเขนแบบนี้คะ 이 십자가형은 노예나 반란자들이 받는 형벌이었습니다. คือการลงโทษบนไม้กางเขนนะคะ เป็นการลงโทษสำหรับทาสหรือว่าผู้ร้ายที่เขาทำความผิดหนักมากๆค่ะ 엄청나게 큰 죄를 지은 사람이 받는 형벌이에요. เป็นการลงโทษสำหรับคนที่เขาทำบาปหนักแสนสาหัสมากค่ะ 근데 예수님은 죄가 없는 분이잖아요. แต่ว่าพระเยซูเป็นผู้ที่ไม่มีบาปใช่ไหมคะ 우리 죄 때문에. เป็นเพราะบาปของเราค่ะ 여러분, 여기 보시면요. 제가요. 예를 들어서 얘기하는 겁니다. อันนี้เป็นเรื่องยกตัวอย่างนะคะ 빚을 10억을 졌어요. สมมุติว่าอาจารย์มีหนี้10 ล้านค่ะ 자, 그런데 나는 우리 누나는 나를 아주 좋아해요. แต่ว่าพี่สาวของอาจารย์นะคะรักอาจารย์มากค่ะ 그래서 내 대신 이 벌금을 갚아줄 마음이 있어요. มีจิตใจที่อยากจะจ่ายหนี้หรือว่าค่าปรับเนี่ยค่ะแทนอาจารย์ค่ะ 그런데 누나는 돈이 없어요. แต่ว่าพี่สาวไม่มีเงิน 능력이 ค่ะ 안 돼요. 그러면 내 대신 벌금을 갚아줄 수 있어요, 없어요? แต่ว่าดังนั้นพี่สาวค่ะจะสามารถจ่ายค่าปรับแทนอาจารย์ได้ไหมคะ 그런데 형은 돈이 아주 많아요. แต่ว่าพี่ชายอะค่ะมีเงินเยอะมากค่ะ 충분히 벌금을 갚아줄 수 있는 능력이 돼요. เป็นมีเงินที่สามารถที่จะจ่ายค่าปรับแทนอาจารย์ได้สบายค่ะ 근데 형하고 사이가 안 좋아요. แต่ว่าความสัมพันธ์ของอาจารย์กับพี่ชายไม่ 그러면 ค่อยดีเท่าไหร่ 갚아줄까요, 안 ค่ะ 갚아줄까요? ดังนั้นพี่ชายจะสามารถจ่ายค่าปรับแทนอาจารย์ได้ไหม 안 คะ 갚아주죠. คงไม่จ่ายให้ใช่ไหมคะ เพราะว่า 그런데 부모님은 나를 아주 사랑합니다. แต่ว่าพ่อแม่นะคะรักอาจารย์มากค่ะ 그리고 돈이 100억이나 있어요. แล้วก็มีเงินมากกว่า100 ล้านค่ะ 네, 그럼 내 돈을 갚아줄까요, 안 갚아줄까요? ดังนั้นพ่อแม่จะจ่ายค่าปรับแทนอาจารย์ให้หรือไม่คะ 네, 당연히 갚아주겠죠. แน่นอนว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่จ่ายให้แน่นอนค่ะ 네, 그거 똑같습니다. เช่นเดียวกันค่ะ 자, 우리는 심판받고 지옥으로밖에 갈 수 없었습니다. เราเป็นคนที่จะต้องถูกพิพากษาและได้รับการลงโทษอย่างแน่นอนค่ะ 자, 근데 옆집 아저씨는요, 나를 사랑하는 마음이 없어요. แต่ว่าลุงข้างบ้านนะคะ ไม่มีจิตใจที่รักหรือว่าเอ็นดูอะไรเราเลยค่ะ 내 죄를 대신 갚아줄 자격이 있어요, 없어요? เขามีคุณสมบัติที่จะสามารถรับการพิพากษาบาปแทนเราได้ไหมคะ 자격이 없잖아요. 똑같은 죄인이기 때문에. เขาไม่มีคุณสมบัติใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่มีบาปเหมือนกัน 그렇죠. 그런데 부모님은 나를 정말 사랑해요. แต่ว่าพ่อแม่นะคะรักเรามากๆค่ะ 근데 내 죄를 대신 갚아줄 자격이 있어요, 없어요? แต่ว่าพ่อแม่มีคุณสมบัติที่จะสามารถไถ่บาปแทนเราได้ไหมคะ 네, 부모님도
나와 똑같은 죄인이기 때문에 자격이 안 되는 거예요. เพราะว่าพ่อแม่ก็เป็นคนบาปเหมือนกับเราเหมือนกันค่ะ 자, 그런데 예수님은 나를 정말 정말 사랑합니다. และพระเยซูนะคะทรงรักเรามากๆค่ะ 내 죄를 대신 갚아줄 자격이 있어요, 없어요? และพระองค์มีคุณสมบัติที่จะรับการพิพากษาแทนเราได้ไหมคะ 예, 죄 없는 몸으로 이 땅에 오셨기 때문에 우리 죄를 대신 갚아줄 자격이 있습니다. เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่ทรงสภาพมาเป็นมนุษย์ และพระองค์เป็นผู้ที่ไม่มีบาปค่ะ 우리를 구원한 일을 성공했을까요, 못했을까요? แล้วการที่พระองค์ทรงช่วยเราให้รอดนะคะพระองค์ทรงทำให้สำเร็จได้ไหมคะ 예, 성공하셨습니다. 그래서 지금은 하나님 우편에 계신다라고 말씀하셨습니다. พระองค์ทรงช่วยเราให้รอดสำเร็จแล้วนะคะ และพระองค์ทรงไปประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้าแล้วค่ะ 그래서 이 죄인은 죄인의 죄를 대신 갚아줄 수가 없는 거예요. 예, 맞죠? ดังนั้นมนุษย์เราคนบาปนะคะไม่สามารถไถ่บาปแทนกันได้ใช่ไหมคะ 예, 그렇지만 예수님은 나의 모든 죄를 갚아줄 자격이 있는 겁니다. แต่ว่าพระเยซูนะคะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะชดใช้บาปแทนเราทั้งหมดได้ค่ะ 예수님은 의인이기 때문입니다. เพราะว่าพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมค่ะ 자, 그럼 문제를 하나 맞출게요. 이 맞추면 쉴 수 있습니다. เดี๋ยวเราจะถามโจทย์คำถามนะคะ 예, 나의 모든 죄 때문에 예수님께서 이 땅에 오셨습니다. เพื่อลบล้างบาปของเราทั้งหมดนะคะพระเยซูได้เสด็จมาที่บนโลกใบนี้ค่ะ 자, 누가 심판받아야 돼요? แล้วดังนั้นใครจะได้รับการพิพากษาคะ 내가 심판받아야 되는 거잖아요. คือจ 맞죠? ริงๆแล้วเราจะต้องเป็นคนที่ต้องโดนพิพากษาใช่ไหมคะ 예, 그런데 하나님께서 내가 심판을 받아야 되는데 하나님께서 나의 죄를 누구에게 옮겼다고요? คือจริงๆแล้วเราจะต้องเป็นผู้ที่ถูกพิพากษา แต่ใครจะต้องถูกพิพากษาแทนเราแล้วคะ 네, 예수님에게 옮기셨습니다. 이렇게. ถูกย้ายไปที่พระเยซูแล้วค่ะ 자, 그럼 누가 심판을 받아야 됩니까? แล้วใครจะโดนพิพากษาคะตอนนี้ 네, 예수님께서 심판을 받았습니다. พระเยซูนะคะจะถูก 예, พิพากษา 그래서 나 대신 십자가에 못 박혀 돌아가신 겁니다. ดังนั้นเหตุผลที่พระองค์ทรงถูกตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์ไปก็เพื่อการพิพากษาบาปแทนเราค่ะ 예, 그때 나의 모든 죄가 용서가 된 겁니다. ในตอนที่พระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและพูดว่าสำเร็จแล้วนั่นแหละค่ะ คือเราถูกช่วยให้รอดสำเร็จแล้วค่ะ 자, 이 모든 말씀이 성경에 기록된 거예요. และพระเจนะทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ได้ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ 이게 ค่ะ 누구 말씀이라고요? บอกไว้ว่าพระคัมภีร์คือพระเจนะของใครคะ 예, 하나님 말씀. พระเจนะของพระเจ้าค่ะ 예, 하나님은 약속을 지킬까요? 안 지킬까요? พระเจ้าจะทรงรักษาสัญญาของพระองค์ไหมคะ 예, 하나님은 약속을 지킵니다. พระองค์ทรงรักษาสัญญาของพระองค์ค่ะ 네, 그러면 10분 동안 쉬었다가 다시 말씀을 하도록 하겠습니다. เราจะพักกันก่อน10 นาทีเราจะมาศึกษากันต่อค่ะ 네, 잘 쉬었습니까? พักผ่อนเต็มที่หรือยังคะ 네. 내 죄가 다 용서되었다는 것 여러분 믿으세요? ทุกคนเชื่อไหมคะว่าพระเยซูทรงมาเพื่อลบล้างบาปให้เราไปทั้งหมดแล้ว 네, 우리의 죄를 예수님께서 대신 짊어지시고 십자가에 못 박혀 돌아가셨습니다. พระองค์ทรงรับการพิพากษาบาปแทนเรา และทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและความรอดสำเร็จแล้วค่ะ 예, 말씀을 한번 읽어보도록 하겠습니다. เราจะมาอ่านพระเจนานี้ด้วยกันนะคะ 이튿날 วันรุ่ง 요한이 ขึ้น 예수께서 ยอนเห็นพ 자기에게 ระเยซู 나오심을 กำลัง 보고 เสด็จมา 가로되 หาท่าน 보라 ท่านจึงกล่าวว่าจงดูพระเมฆโปรดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับบาปของโลกไป 자, 이 말씀은 어떤 뜻이냐면요. 자, 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่าน 세상 ตรงนี้ด้วยกันนะคะ มนุษย์ 세상 ทั้งห 사람들 ลาย 보세요. 예수님이 세상 พระเยซู 모든 ทรงแบ 사람들의 กรับบาปของ 죄를 ทุก 지고 คนบนโลกไป 가고 있어요. 네, 여기서 세상 죄란 세상 사람들이 짓는 모든 죄를 얘기를 하는 겁니다. บาปของโลกนะคะ คือบาปทั้งหมดที่คนทั้งโลกกระทำค่ะ 네. 자, 그래서 예수님께서는 이 세상 모든 사람들의 죄를 짊어지셨습니다. และพระเยซูนะคะมาทรงรับ
มาแบกรับบาปของทุกคนบนโลกไปค่ะ 이 세상 사람은 아담부터 시작해서 제일 마지막에 태어날 아기까지 다 포함이 되는 거예요. คำว่าของทุกคนบนโลกนะคะ คือรวมทั้งอดัมคนแรก ไปจนถึงเด็กทารกที่จะเกิดในอนาคตเลยค่ะ 그러면 히틀러의 죄가 여기 들어가 있을까요? แล้วจะรวมฮิตเลอร์ 히틀러의 죄도 세상죄 안에 들어가 있습니까? แล้วรวมถึงบาปของฮิตเลอร์ไหมคะ 네, 들어가 있죠. 세상 모든 사람들이 짓는 죄이기 때문입니다. เพราะว่ารวมของบาปทุกคนบนโลกใช่ไหมคะ 그럼 흉악범의 죄도 들어가 있을까요? แล้วรวมผู้กระทำผิดบาปของผู้กระทำผิดร้ายแรงไหมคะ 네, 그렇죠. 연쇄살인범의 죄도 들어가 있을까요? แล้วรวมถึงบาปของฆาตกรต่อเนื่องไหมคะ 예, 세상 모든 사람들의 죄를 예수님은 짊어지신 겁니다. 그리고 나를 기준으로 생각하면 내가 세상에 사는 동안 짓는 모든 죄를 얘기한 겁니다. บาปของโลกก็คือบาปทั้งหมดที่คนทั้งโลกกระทำแต่ถ้าลองมองในมุมมองของบาปของเราอะค่ะบาปของโลกก็คือบาปทั้งหมดที่ฉันทำในระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ค่ะ 예, 내가 죽을 때까지 짓는 죄도 포함될까 안 될까요? บาปของทั้งโลกอะค่ะจะรวมไปถึงบาปที่เราจะทำไปจนถึงเราตายเลยไหมคะ 다 포함되는 거예요. 루암 당못 가. 그래서 나의 죄를 얼마만큼 가져갔을까? แล้วพระองค์ทรงเอาความผิดบาปของเราไปเท่าไหร่กันคะ 내가 태어나서 그리고 지금 현재 살고 있죠? ตั้งแต่เกิดมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ 그리고 언젠가는 죽을 것입니다. แล้วสักวันหนึ่งเราก็ต้องตายใช่ไหมคะ 내가 태어나서 죽을 때까지 짓는 나의 모든 죄죠. และบาปทั้งหมดอะคะก็คือบาปที่เราทำตั้งแต่เกิดไปจนถึงตายเลยใช่ไหมคะ 나의 모든 죄가 어떻게 됐다고요? บาปทั้งหมดของใครนะคะ 예수님께서 짊어지고 가신 겁니다. และบาปของเรานะคะ ก็ย้ายไปอยู่ที่พระเยซูทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ 그럼 나는 심판 받아야 돼요? 심판 안 받아도 돼요? แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะถูกรับการพิพากษาอยู่ไหมคะ หรือไม่รับแล้วคะ 예수님께서 내 죄를 전부 지시고 대신 심판을 받으셨습니다. เพราะว่าพระเยซูทรงรับผิดชอบบาปของเราไปทั้งหมดแล้วและพระองค์ทรงรับการพิพากษาแทนเราไปแล้วค่ะ 네, 밑에 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านข้างล่างด้วยกันนะคะ 예수님은 나의 พระ 모든 เยซูทรง 죄, รับผิดชอบบาปทั้งหมดของฉัน 죽을 때까지 ตั้ง 지은 แต่ตอนเกิ 모든 ดจนถึง 죄를 บาปที่ 전부 ทำจนถึง 짊어지시고 วันตาย 다 대신 ทรงแบก 심판을 รับบาป 받으셨습니다. และทรงรับการพิพากษาแทนฉัน 네. 그렇죠? 네. 여러분, 내가 과거에 지은 죄, 이것도 세상죄 안에 포함되고요. บาป 그리고 앞으로 지을 죄도 세상죄 안에 포함되는 겁니다. บาปที่ฉันทำในอดีต และบาปที่ฉันจะทำในอนาคตก็รวมอยู่ในบาปของโลกนี้ด้วยค่ะ 자, 하나님은 영원 속에 계시기 때문에 과거와 미래를 한눈에 다 볼 수 있는 거예요. เพราะว่าพระองค์ทรงไถ่บาปแล้วชั่วนิรันดร์ใช่ไหมคะ ก็เลยรวมบาปของทั้งโลกค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นไปถึงจุดจบของโลกเลยค่ะ 그렇죠? ใช่ไหมคะ 내가 앞으로 어떤 죄를 짓든지 그 죄도 예수님께서 다 짊어지고 가신 겁니다. ถึงแม้ว่าในอนาคตเราจะทำบาปเผลอทำบาปอะไรมาก็ตามแต่พระเยซูนะคะ ทรงรับไปแล้วแล้วก็ลบล้างไปแล้วทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ 자, 세상 모든 사람들은 자신의 죄를 짊어지고 살아오고 있습니다. มนุษย์เรานะคะใช้ชีวิตทำบาปแล้วก็แบกภาระบาปของตัวเองไว้ค่ะ 이 죄 때문에 지옥으로밖에 갈 수 없는 그런 운명이었습니다. เรามีชะตากรรมที่ว่าด้วยความบาปเนี้ยค่ะจะทำให้เรานะคะต้องตกนรกชั่วนิรันดร์ค่ะ 그래서 예수님께서 이 땅에 오셔서 모든 사람들의 죄를 다 짊어지고 가신 겁니다. แต่ว่าพระเยซูนะคะมาทรงแบกรับบาปของเราไปทั้งหมดแล้วค่ะ 죄짐을 벗어버리니까 이제 웃을 수 있는 거죠. พอตัวเองไม่มีภาระบาปแล้วตัวเองก็ยิ้มได้แล้วใช่ไหมคะ 성경에 또 이런 말씀이 있습니다.
아담으로 인해서 세상 모든 사람들이 죄인이 되었습니다. เพราะพระคัมภีร์นะคะมีบอกไว้ว่า เพราะชายคนเดียวคืออดัมทำให้ทุกคนในโลกกลายเป็นผู้มีบาป 자, 예수님께서는 온 세상 모든 사람들의 죄를 대신 짊어지셨습니다. แต่พระเยซูนะคะทรงสิ้นพระชนม์แทนคนทั้งโลกแล้วค่ะ 예, 그리고 대신 죽으시고 죄값을 예, 받으신 거예요. และพระองค์ทรงชำระค่าจ้างบาปของเราทุกคนแทนเราแล้วค่ะ 그때 모든 사람들의 죄가 용서가 됐습니다. และในตอนนั้นนะคะบาปของเรานะคะก็ได้รับการอภัยไปแล้วค่ะ 그리고 나의 죄도 용서가 된 거예요. ทั้งบาปของทุกคนและรวมบาปของตัวเราเองด้วยก็ได้รับการอภัยเช่นกันค่ะ 좋아요, 안 좋아요? ทุกคนรู้สึกดีไหมคะหรือไม่ดีคะ 네, 좋죠. 네. 자, 이런 말씀 있습니다. 아까 읽었죠. 다 이뤘다 하시고 머리를 숙이시고 영혼이 돌아가시니라. พระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้วและก้มพระเศียรลงสิ้นพระชนม์ 예, 그리고 히브리서 1장 3절에는 예, 나의 모든 죄를 정결케 하는 일을 하시고 라는 말씀 나와 있습니다. และในฮีบรูบทที่1ข้อที่3นะคะก็มีบอกไว้ว่า เมื่อพระองค์ทรงชำระบาปทั้งหลายแล้ว 예, 정결케는 깨끗하게 라는 말이죠. ชำระนะคะก็คือทำให้สะอาดหมดจดใช่ไหมคะ 예, 우리 빨간색 글씨만 한번 읽어보도록 하겠습니다. เราจะอ่านแค่ตัวหนังสือสีแดงข้างบนนะคะ 나의 เมื่อ 모든 พระองค์ 죄를 ทรง 정결케 ชำระ 하는 บาป 일을 ทั้งหลายแล้ว 다 이뤘다. 그렇죠. 예수님께서는 나의 모든 죄를 깨끗하게 하는 일을 다 이뤘다라는 예, 그런 말씀입니다. และข้างหน้ามีคำบอกไว้ว่าสำเร็จแล้วก็คือสำเร็จแล้วก็คือพระองค์ทรงชำระบาปทั้งหลายให้เราสำเร็จแล้วค่ะ 네, 우리는 죄 때문에 심판을 예, 받을 수밖에 없었습니다. และเรานะคะเป็นคนที่ควรได้รับการพิพากษาเพราะบาปของเราค่ะ 그런데 하나님께서는 내 죄를 예수님에게 담당시키신 거예요. และแต่ว่าพระเยซูนะคะทรงรับบาปของเราไปแทนแล้วค่ะ 예수님은 내 죄 때문에 십자가에서 피를 흘리고 예, 죽으셨습니다. และพระองค์ทรงหลั่งเลือดและสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพราะบาปของฉันค่ะ 그때 나의 죄가 다 용서가 됐습니다. บาปของตัวพวกเราทุกคนเองนะคะก็ได้รับการอภัยแล้วค่ะ 예, 나는 심판을 받지 않습니다. ดังนั้นฉันจะไม่ได้รับการพิพากษาอีกต่อไป 네, 그렇죠? ใช่ไหมคะ 네. 그런데 왜 예수님께서 예, 나 대신 심판을 받으셨습니까? แล้วพระเยซูทรงรับการพิพากษาบาปแทนฉัน 자, 우리는 태어나서 예, 많은 죄를 짓고 언젠가는 예, 죽게 되죠. เราเกิดมาแล้วก็ทำบาปแล้วเราก็จะตายไปใช่ไหมคะ 예, 그렇지만 그 죄 때문에 우리는 심판을 받고 어디 가요? พอเราตายเราได้รับการพิพากษาแล้วเราจะได้ไปที่ไหนคะ 예, 영원한 지옥으로밖에 갈 수 없었습니다. เราเป็นคนที่จะต้องเคยตกนรกชั่วนิรันดร์ค่ะ 그렇지만 예수님께서는 지옥에서 우리를 구원하기 위해서 이 땅에 오신 거예요. แต่ว่าพระเยซูนะคะทรงเสด็จมาบนโลกนี้เพื่อที่ทรงช่วยเราให้รอดค่ะ 예, 그리고 나의 죄를 예수님께서 대신 짊어지셨습니다. ดังนั้นพระองค์จึงแบกรับบาปของเราไปทั้งหมดค่ะ 그리고 예수님께서 대신 심판을 받았습니다. และพระองค์ทรงได้รับการพิพากษาแท 예, นเราเลย 십자가에 못 ค่ะ 박혀 예, 돌아가시고 다 이뤘다라고 말씀하셨습니다. และพระองค์ถูกตึงและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและทรงตรัสว่าสำเร็จแล้วก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ค่ะ 그럼 우리 어디 가요? 지옥 가요? 아니면 천국 가요? และที่นี้เราจะได้ไปที่ไหนคะนรกหรือสวรรค์คะ 네, 이제 영원한 천국에 갈 수 있게 된 거예요. พระเยซูนะคะทรงช่วยเรานะคะให้กลายเป็นคนที่สามารถขึ้นสู่สวรรค์ได้แล้วค่ะ 자, 히브리서 9장 12절 말씀도 같이 읽어보겠습니다. ฮิบรูบทที่9ข้อที่12เราจะอ่านด้วยกันนะคะ 염소와 그 송아지의 사기 피로 카오파이네 아니하고 단 오직 자기 단 피로 벤퍼 영원한 และพระอง 속죄를 ค์ไม่ 이루사 ได้ทรงนำเลือด 단번에 แพะและเลือดลูก 성소에 วัวเข้าไป แต่ 들어가셨느니라. ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไป จึงได้มาซึ่งการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ 네, 여기서 중요한 말씀이 뭔지 아시죠? ทุกคนรู้ไหมคะว่าจุดสำคัญในพระชนะนี้คืออะไรคะ 오직 자기 피로 영원한 속죄를 이루셨다라는 말씀입니다. ก็คือพระองค์ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไป จึงได้มาซึ่งการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ค่ะ 예, 이 말씀은 이런 뜻이에요. 네, 밑에 한번 예, เพราะฉะนั้นนี้นะคะก็คือความหมายในข้างล่างนี้ค่ะ 예, 밑에 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านข้างล่างด้วยกันนะคะ
하나님께 พระเจ้าทรง 주는 ให้อ 예수의 ภัยบาป 피로 ของ 나의 ฉัน 죄를 ชั่วนิรันดร์ 영원히 พระโลหิตของพระเยซู 용서해 주셨습니다. 영원히 용서해 주셨다라는 그 말이에요. ก็คือให้อภัยบาปของเราชั่วนิรันดร์ค่ะ 자, 그것은 여기 보시면 내가 있어요. 내가 ถ้าดูตรงนี้นะคะ อันนี้คือเราค่ะ 있죠. 내가 태어나서 지금까지 지은 죄를 예수 피로 다 용서가 된 거예요. ก็คือบาปเลือดของพระเยซูอะค่ะลบล้างบาปให้เราตั้งแต่บาปที่เราเกิดมาค่ะ 앞으로 죽을 때까지 지을 죄는 용서됐을까요? 안 됐을까요? แล้วบาปที่เราจะทำในอนาคตอะค่ะลบล้างไปแล้วหรือยังคะหรือยังคะ 용서됐을까요? 안 됐을까요? 앞으로 지을 죄, 죽을 때까지 지을 죄. บาปที่เราจะทำในอนาคตหรือไปจนกว่าที่เราจะตายค่ะ พระองค์ทรงลบล้างให้เราทั้งหมดแล้วหรือยังคะ 예, 영원히 용서했다라고 말씀하셨잖아요. เพราะว่าพระองค์ตรัสไว้ว่าไทยบาปแล้วชั่วนิรันดร์ใช่ไหมคะ 예. 앞으로 죽을 때까지 지을 죄도 예수의 피로 깨끗하게 용서가 된 겁니다. บาปที่เราจะทำในอนาคตก็เช่นกันบาปทั้งหมดได้รับการอภัยอย่างถาวรนิรันดร์แล้วค่ะ 내 죄뿐만 아니라 세상 모든 사람들의 죄도 다 용서가 된 거예요. ไม่เพียงเท่านั้นไม่ใช่แค่บาปของเราแต่เป็นบาปของทุกคนในโลกก็ได้รับการอภัยอย่างถาวรนิรันดร์เช่นกันค่ะ 믿습니까? ทุกคนเชื่อไหมคะ 네. 이 보면 나의 죄가요 다 용서가 된 거예요. 예수의 피로. ด้วยเลือดของพระโลหิตของพระเยซูนะคะ ลบล้างบาปของเราไปทั้งหมดค่ะ 어떤 사람은 이렇게 믿고 있는 사람이 있습니다. บางคนนะคะมีความเชื่อแบบนี้อยู่ค่ะ 지금까지 내가 살면서 지은 죄만 용서되었다. คือมีคนเชื่อว่าลบล้างบาปแค่บาปที่ผ่านมาค่ะ 그리고 앞으로 지을 죄는 내가 노력을 해서 그 죄를 용서받아야 된다. บาปในอนาคตที่มีติดตัวจะต้องพยายามมันถึงจะลบล้างไป 기도하고 열심히 교회 생활하고 하나님께 주신 법도 지켜서 내 죄를 씻어야 된다라고 생각하는 사람들이 있습니다. มีคนที่คิดว่าบาปในอนาคตตัวเองจะต้องอธิษฐานและขยันขันแข็งและรักษาธรรมบัญญัติถึงจะลบล้างบาปของตัวเองได้ค่ะ 그것이 맞아요? 아니면 내 죄가 영원히 용서됐다는 게 맞아요? แล้วถ้ามีคนคิดแบบนี้การที่พระเยซูลบล้างบาปให้ชั่วนิรันดร์แล้วมันสอดคล้องกันไหมคะ 어떤 게 맞아요? 내 죄가 영원히 용서된 게 맞아요? 아니면 지금까지 지은 죄만 용서가 되었고 앞으로 지을 죄는 내가 노력을 해야지 용서가 되는 겁니까? การที่ไถ่บาปแล้วชั่วนิรันดร์นะคะ คือไถ่ไปแล้วจนถึงอนาคตไปจนตายเลยหรือว่าแค่ถึงจนถึงแค่ในอดีตค่ะ 그래. กังวลค่ะ 영원히 다 용서가 되었죠? ก็คือพระองค์ไถ่บาปให้เราชั่วนิรันดร์แล้วใช่ไหมคะ 예, 우리 죄는 하나님 앞에 다 용서가 된 겁니다. บาปของเราทั้งหมดแล้วค่ะ ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์อะค่ะ เราถูกลบล้างไปทั้งหมดแล้วหรือยังคะ 하나님께서 영원히 용서해 주셨어요. พระเจ้านะคะทรงทำให้บาปของเรานะคะ ถูกลบล้างไปแล้วชั่วนิรันดร์ค่ะ 그런데 우리가 생활하면서 죄를 지을 때가 있죠. แต่ว่าในตอนที่เราใช้ชีวิตไปนะคะ ก็มีที่เราแบบจะทำบาปบ้างใช่ไหมคะ 그런데 우리가 그 생활하면서 지은 죄 때문에 우리는 하나님과 올바른 교제가 안 돼요. 자, 우리는 회개할 때 이 회개의 종류가 이 두 가지가 있어요. 두 가지. คือในตอนที่เราดำเนินชีวิตไปอะค่ะ เราจะมีการกลับใจอยู่สองประเภทค่ะ 내가 죄인이었을 때 하는 회개가 있습니다. การกลับใจแรกนะคะ คือการกลับใจว่าเราสำนึกผิดว่าเราเป็นคนบาปค่ะ 그때 하는 기도는 하나님 나의 모든 죄를 용서해 주세요라는 기도입니다. การอธิษฐานในการกลับใจครั้งนั้นนะคะ ก็คืออธิษฐานว่าขอพระเจ้าทรงยกโทษให้ฉันด้วยเมตตาให้ฉันด้วย 그리고 하나님의 자녀가 되는 사람이 죄를 지을 때 하는 기도가 있습니다. แต่สำหรับคนที่เป็นลูกพระเจ้าแล้วจะมีการอธิษฐานสำหรับการกลับใจอยู่อีกหนึ่งประเภทค่ะ 그것은
하나님 나의 모든 죄를 용서해 주셔서 감사합니다. ขอบคุณที่พระเจ้าทรงยกโทษบาปให้ฉันไปทั้งหมดแล้ว 앞으로 죄를 짓지 않도록 도와주세요. ขอทรงช่วยให้ฉันจะไม่ต้องทำบาปอีกต่อไปด้วยเถิด 네, 우리가 죄를 다 용서받았지만 하나님은 죄를 싫어하는 분이기 때문에 우리는 용서받았다 할지라도 죄를 지어서는 죄를 안 지으려고 노력을 해야 되는 겁니다. ถึงแม้ว่าเราจะถูกไถ่บาปให้แล้วชั่วนิรันดร์ใช่ไหมคะแต่ว่าเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงเกลียดชังบาปเราจึงจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานเพื่อให้เรานะคะจะไม่กระทำบาปถึงแม้ว่าเราจะถูกยกโทษบาปไปชั่วนิรันดร์แล้วก็ตาม 예, 그래서 이번에 전하는 말씀은 우리의 영혼을 구원하신 그 하나님에 대해서 전하시는 거예요. ก็คือความรอดที่พระองค์ทรงช่วยเราให้รอดนะคะก็คือช่วยในด้านจิตวิญญาณค่ะ 예, 하나님은 심판장이신데 하나님께서 우리의 모든 죄를 용서해 주셨다라고 말씀을 하셨기 때문에 하나님은 죄 때문에 우리를 심판하지 않으십니다. เพราะว่าพระองค์ทรงตรัสเอาไว้ใช่ไหมคะว่าพระองค์ทรงไถ่บาปให้เราไปแล้วชั่วนิรันดร์ถ้าเราเชื่อในตรงนี้พระองค์ก็จะไม่ทรงพิพากษาเราแล้วค่ะ 하나님의 자녀로 삼아 주신 거예요. เพราะว่าเรากลายเป็นบุตรของพระองค์แล้วค่ะ 네, 그래서 우리가 죄를 짓게 되면 너는 내 아들이 아니야 이게 아니에요. คือถ้าเราเผลอทำบาปขึ้นมาค่ะ พระเจ้าจะไม่มาบอกเรานะคะว่าเจ้าไม่ใช่ลูกของเราอีกต่อไป 예, 우리가 죄를 짓게 되면 지옥 가는 것이 아니라 징계를 받는 겁니다. ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเราทำบาปอะค่ะเราจะไม่ได้รับโทษโดยการตกนรกแต่เราจะได้รับการตีสอนจากพระเจ้าค่ะ 예, 앞으로 신앙생활을 올바로 하라고 하나님께서는 사랑하는 아들을 징계하시는 거예요. พระองค์จะทรงมอบการตีสอนบุตรที่พระองค์ทรงรักเพื่อให้เรานะคะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องต่อไปค่ะ 이해되시죠? ทุกคนเข้าใจไหมคะ 예, 우리의 죄는 하나님 앞에 다 용서가 된 겁니다. บาปของเรานะคะพระเยซูทรงลบล้างและไถ่ให้เราไปทั้งหมดและชั่วนิรันดร์แล้วค่ะ 자, 해결되지 않는 죄가 없이 하나님 앞에 우리의 모든 죄가 다 용서가 된 겁니다. ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้านะคะ บาปของเรานะคะถูกลบล้างไปหมดแล้วโดยเลือดของพระเยซูคริสต์ค่ะ 어떤 교회 다니는 사람들은 과거에 지은 죄만 하나님께서 용서해 주셨고 앞으로 지을 죄는 자백을 해야 용서가 된다라고 말씀을 하셨는데 그것이 아니에요. มีคริสตจักรบางแห่งนะคะที่สอนว่าพระเยซูทรงรับบาปแค่ในอดีตไปเท่านั้น บาปที่เราจะทำในอนาคตจะต้องสารภาพก่อนจึงจะได้รับการให้อภัย 예, 그 사람들이 하는 얘기가 앞으로 어떤 죄를 지을지 모르는데 어떻게 미래의 죄까지 다 용서가 되냐 하고 얘기를 합니다. เพราะว่าสิ่งที่พวกเขาพูดก็คือ เราไม่รู้ว่าบาปในอนาคตจะเป็นอย่างไร แล้วพระองค์จะให้อภัยบาปที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะ 예, 그거는요 잘못된 생각이에요. นั่นเป็นความคิดของมนุษย์ที่ไม่ถูกต้องค่ะ 예, 우리가 자백을 해야지 용서해 준다라고 하면 우리가 지은 죄를요 하나님 앞에 다 자백할 수가 없는 겁니다. ถ้าเราจะต้องสารภาพทุกบาปที่เราทำเพื่อให้พระองค์ให้อภัยอะค่ะ เราไม่สามารถจดจำบาปที่เราทำไปทั้งหมดแล้วก็สารภาพต่อพระองค์ทั้งหมดได้ใช่ไหมคะ 예, 하나님께서 예수의 피로 영원히 죄를 용서해 주셨다라고 하면 그걸 믿으면 되는 거예요. มีเพียงแค่เราเท่านั้นที่ต้องเชื่อว่าพระเจ้าพระเยซูอะค่ะ ลบล้างบาปให้เราไปแล้วชั่วนิรันดร์ค่ะ 예, 우리가 하나님의 재판대 앞에 서는 거지 않습니까? แล้วเราจะต้องไปอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าอยู่ไหมคะ 그리고 하나님께서 죄를 심판하십니다. เพราะว่าพระเจ้านะคะจะทรงพิพากษาบาปแน่นอนค่ะ 그 죄를 심판하신 하나님이 우리의 죄를 다 용서했다라고 하면 용서가 된 거예요. คือถ้าพระเจ้าตรัสไว้ว่าพระองค์ทรงยกโทษบาปให้เราชั่วนิรันดร์แล้ว ก็คือพระองค์ทรงยกโทษให้เราไปแล้วชั่วนิรันดร์ค่ะ 영원한 속죄는 하나님의 약속입니다. ไถ่บาปและชั่วนิรันดร์นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าค่ะ 네, 그래서 우리는 그 약속을 믿음으로 천국에 갈 수 있습니다. เมื่อเราเชื่อในสิ่งนี้เราจึงสามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 네, 그래서 이 영원한 속죄는 이 속죄는 죄를 갚았다라는 뜻입니다. คำว่าการไถ่บาปนะคะก็คือชดใช้ค่าจ้างบาปแล้วค่ะ 네, 언제까지 죄를 갚았습니까?
ชำระบาปแล้วจนถึงเมื่อไหร่คะ 영원히 예, 끝이 없이 영원히. ชั่วนิรันดร์ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ 여러분 예, 우리가 이제 월세를 사는 사람도 있고 전세를 사는 사람도 있는데요. 예, 우리가 월세를 사는 사람들 예, 월세를 1년치 내면 언제까지 안 내도 됩니까? ก็คือจะมีคนที่เช่าบ้านอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเราจ่ายค่าเช่าล่วงหน้า1 ปี จะไม่ต้องจ่ายไปจนถึงเมื่อไหร่คะ 네, 1년 동안 안 내도 되죠? ไม่ต้องจ่าย1 ปีใช่ไหมคะ 10년치를 내면 แต่ถ้าจ่ายค่าเช่า 100년치를 내면 และถ้า100 ปีนะคะ 자, 월세를 영원히 살 돈을 내면 แล้วถ้าจ่ายเงินเพื่อใช้ชีวิตตลอดไปล่ะคะ 예, 그러면 예, 영원히 살아도 되죠? ก็คือเราก็จะได้ใช้ชีวิตไปชั่วนิรันดร์เลยใช่ไหมคะ 예, 마찬가지입니다. 예수님의 피로 나의 모든 죄값을 영원히 예, 지불을 했습니다. เช่นเดียวกันค่ะด้วยพระโลหิตของพระเยซูพระองค์ทรงชำระค่าจ้างบาปทั้งหมดของเราชั่วนิรันดร์แล้วชำระล่วงหน้าแล้วค่ะ 예, 그래서 우리 히브리서 10장 17절 18절 말씀을 같이 한번 읽어보겠습니다. ฮิบรูบทที่10ข้อที่17 18เรามาอ่านด้วยกันนะคะ 또 และ 저희 เราจะไม่ 죄와 จด 저희 จำบาปของพวก 불법을 เขา 내가 다시 และ 기억지 การก 아니라 ระทำของพวกเขาอีก 이것을 ต่อไป 사하셨은즉 เมื่อมี 다시 การ 죄를 ยกโท 위하여 ษบาปแล้ว 제사 드릴 ก็ 것이 ไม่มีการถวา 없느니라. ยเครื่องบูชาเพื่อลบบาปอีกต่อไป 영원히 용서되었기 때문에 하나님은 내가 다시 기억지 아니하리라라고 말씀하신 거예요. เพราะว่าเป็นการยกโทษบาปไปแล้วชั่วนิรันดร์พระเจ้าจึงตรัสไว้ว่าเราจะไม่จดจำบาปของพวกเจ้าอีกต่อไป 예. 맞죠? ถูกไหมคะ 예. 예. 다시 기억지 아니하리라 이것은요. 내가 이제 너희들의 모든 죄를 영원히 기억하지 않을 것이다라는 그 말씀입니다. จากนี้ไปเราจะไม่จดจำบาปทั้งหมดของพวกท่านตลอดไป 예. 그래서 예, 우리는 모든 죄를 다 용서받은 거예요. เรานะคะได้รับการชำระบาปทั้งหมดแล้วทุกคนค่ะ 네, 이 말씀도 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระวจนะนี้ด้วยกันนะคะ 이 뜻을 네, 좇아 저희 예수 그리스도의 바깥 몸을 나는 단번에 일, 버리심으로 말미암아 우리가 การ 거룩함을 ฝ่ายพระกายของพระ 얻었도다. เยซูคริสต์ครั้งเดียวเป็นพอ 네, 이 단번에라는 말은 한 번으로 족하다라는 말입니다. คำว่าครั้งเดียวเป็นพอนะคะ ก็คือเพียงพอในครั้งเดียวค่ะ 예수의 피의 흐름은 영원하기 때문입니다. เพราะฤทธิเดชของพระโลหิตของพระเยซูจึงมีผลนิรันดร์ค่ะ 예, 여러분 거룩함을 얻었다라는 말이 무슨 뜻이 아십니까? การได้รับชำระให้บริสุทธิ์คือหมายความว่าอะไรคะ 이것은 죄를 용서받았을 뿐만 아니라 하나님의 자녀로 우리가 인정받았다라는 그 뜻입니다. ไม่ใช่แค่เราได้รับการอภัยบาปเท่านั้น แต่เรายังได้รับการยอมรับว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าด้วยค่ะ 얻었다라는 말이 무슨 의미인가요? คำว่าได้รับแล้วมีความหมายว่าอะไรคะ 얻었다는 것은 대가를 지불하고 받은 것이 아니라 공짜로 제 용서를 받았다라는 겁니다. การได้รับนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องจ่ายค่าตอบแทน แต่เป็นการที่พระองค์ให้อภัยบาปเราฟรีๆใช่ไหมคะ 하나님은 우리를 구원하시기 위해서 조건을 걸지 않았습니다. พระเจ้าไม่ได้ตั้งเงื่อนไขใดๆในการช่วยเราให้รอดเลยค่ะ 그렇죠. 네. 그래서 하나님의 은혜라고 얘기를 하는 겁니다. ดังนั้นเราจึงเรียกได้ว่าการช่วยให้รอดเป็นพระคุณของพระเจ้าค่ะ 은혜는 아무런 자격이 되지 않는 사람에게 베풀어지는 하나님의 사랑인 거예요. พระคุณนะคะสามารถเรียกได้ว่าเป็นความรักที่เปี่ยมล้นของพระเจ้าที่มอบให้เราค่ะ 우리는 자격이 안 된 사람이었습니다. 천국 갈 수 있는 자격이 없는 사람이었습니다. เรานะคะเป็นผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติที่จะสามารถช่วยตัวเองให้ขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 하지만 하나님께서 우리를 천국 갈 수 있도록 모든 준비를 하셨잖아요. ดังนั้นพระเจ้าจึงเตรียมแผนการทุกอย่างเพื่อเตรียมพร้อมให้เรานะคะช่วยให้เรารอดขึ้นสวรรค์ได้ใช่ไหมคะ 예수님을 대신 희생시키고 우리의 모든 죄를 해결하고 천국 갈 수 있도록 해주셨습니다. พระองค์ทรงเสียสละพระกายของพระองค์เอง
พื่อที่ทรงช่วยเราให้รอดจากบาปใช่ไหมคะ 예, 그래서 우리는 하나님의 은혜로 구원을 받는 거예요. คือดังนั้นเรานะคะได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้าค่ะ 예, 그리고 하나님 우편에 앉으셨다라고 말씀하셨잖아요. และตรัดไว้ว่าพระองค์ก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้า 예, 이것은 예수님께서 다시 살아나시고 그리고 성천하시고 지금은 하나님과 함께 계신다라는 그 말씀입니다. คือเป็นพระวจนะที่กำลังบอกเราว่าพระเยซูทรงฟื้นคืนชีพอีกครั้ง และทรงประทับอยู่ที่เบื้องขวาของพระเจ้าแล้วค่ะ 예수님이 자신의 죄 때문에 십자가에 못 박혀 죽었다면 살아나지 못했을 겁니다. ถ้าพระเยซูนะคะสิ้นพระชนม์เพราะบาปของตัวเองอะค่ะพระองค์จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้แน่นอน 살아나셨다는 것은 자신의 죄 때문에 죽은 것이 아니다라는 뜻이에요. คือกำลังบอกว่าการที่พระองค์ทรงฟื้นคืนชีพมาค่ะพระองค์ไม่ได้สิ้นพระชนม์เพราะบาปของตัวเอง 예, 여기도 저가 한 제물로 거룩하게 된 자들을 영원히 온전케 하셨다라고 나와 있습니다. ตรงนี้ก็บอกไว้นะคะว่าโดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงความสมบูรณ์ตลอดไปค่ะ 예, 우리 죄가 영원히 용서되었기 때문에 예수님께서 다시 우리 죄 때문에 오실 필요가 없습니다. เพราะว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์และลบล้างบาปให้เราไปชั่วนิรันดร์แล้ว พระองค์ไม่จำเป็นที่จะต้องมาสิ้นพระชนม์อีกครั้งแล้วใช่ไหมคะ 예, 그렇죠. 예, 구원은 단번에 영원히 되는 겁니다. ความรอดในครั้งเดียวตลอดไปค่ะ 예, 우리의 운명이요 순간적으로 이렇게 옮겨지는 거예요. ชะตากรรมของเรานะคะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ 예, 그래서 어떤 죄를 씻음 받았냐? 우리의 모든 죄를 씻음 받았습니다. ถ้าถามว่าบาปใดบ้างที่ได้รับการชำระล้างไปนะคะ ก็คือ 여기도 บาปค่ะ 모든 죄를 깊은 바다에 던지시리다라고 말씀하셨습니다. ตรงนี้บอกไว้ว่า พระองค์จะทรงเหยียบความผิดบาปของเราทั้งหลายไว้ 네, 모든 죄를 사하셨다라고 말씀하셨습니다. พระองค์จะทรงเหวี่ยงบาปทั้งสิ้นของเราลงไปในที่ทะเลลึกค่ะ 자, 우리는 모든 죄를 씻음 받은 겁니다. เราได้รับการชำระล้างบาปทั้งหมดของเราค่ะ 성경에는 우리를 구원하셨다 하는 그 말이 많이 기록되어 있습니다. คือคำว่าการไถ่ช่วยเราให้รอดจากบาปนะคะมีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์อย่างเยอะแยะมากมายค่ะ 네, 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ 우리가 ในพระเย 그리스도 ซูนั้น 안에서 เราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการยกโทษจากการละเมิด โดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า 예수님께서 우리 대신 죄값을 치르고 우리를 구원하신 것을 말씀을 하는 겁니다. การไถ่นะคะก็คือการที่พระเยซูทรงชำระค่าบาปแทนเรา และทรงช่วยเราให้พ้นจากบาปชั่วนิรันดร์ค่ะ 내 대신 아버지께서 빚을 대신 갚아주면 우리는 빚을 안 갚아도 되죠? หากพ่อของเราชำระหนี้แทนเรา เราจะต้องกังวลเกี่ยวกับการชำระหนี้อีกไหมคะ 우리 죄를 예수님이 대신 갚았기 때문에 우리는 죄값을 받을 필요가 없는 겁니다. พวกเราก็เหมือนกันค่ะพระเยซูชำระค่าจ้างบาปแทนเราไปแล้ว เราจึงต้องไม่มีความกังวลที่เราจะต้องไปชำระค่าจ้างบาปอีกแล้วค่ะ 이 말씀도 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระวจนะนี้พร้อมๆกันนะคะ 그가 우리를 흑암의 권세에서 건져내사 그의 사랑의 아들의 나라로 ท่านได้ยินสัจ 옮기셨으니 จะวาทะ 그 아들 คือข่าวประเสริ 안에서 ฐเรื่องความรอดของท่าน 구속된 และวางใจ 죄사함을 ในพระองค์แล้ว 얻었다. พวกท่านก็ได้รับการประทับตาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตามที่ทรงสัญญาไว้ พระวิญญาณนั้นเป็นมัดจำในการรับมรดกของเรา จนกว่าคนของพระเจ้าจะได้รับการไถ่เพื่อเป็นการยกย่องพระเกียรติของพระองค์ 네, 여기도 얻었다라는 것은 공짜라는 얘기죠. คำว่าได้รับแล้วก็คือได้รับฟรีๆใช่ไหมคะ 공짜 좋아하는 사람이요 구원도 잘 받아요. คนที่ได้รับแล้วนะคะก็จะได้รับความรอดค่ะ 그리고 이 말씀도 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะดูพระวจนะนี้ด้วยกันสักครู่นะคะ 내가 진실로 진실로 너희 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ
เราบอกค 내가 วามจริง 진실로 กับ 진실로 너희에게 이르노니 ถ้าใคร 내 ฟัง 말을 คำ 듣고 ของเรา 또 และ 나아갈 วาง 수 ใจ 있는 ผู้ทรง 자는 ใช้เรามา 영생을 얻었고 คนนั้นก็ 심판에 มีชีวิต 이르지 นิรันดร์ 아니하나니 และไม่ถูก 사망의 พิพากษา 생명으로 แต่ผ่านพ้นความ 옮겨지니라. ตายไปสู่ชีวิตแล้ว 네, 여기서 영생은 영원한 생명, 천국에서 영원히 사는 것을 얘기하는 겁니다. ชีวิตนิรันดร์นะคะก็คือชีวิตตลอดการพูดถึงการใช้ชีวิตในสวรรค์ตลอดไปค่ะ 네, 옮겼느니라라는 그 말씀은 2000년 전에 이미 하신 것을 말씀하는 겁니다. ไปสู่ชีวิตแล้วคือคำพูดที่พระองค์ตรัสไว้เมื่อ 2,000 ปีก่อนค่ะ 예, 우리 죄는 2000년 전에 예수의 피로 다 용서가 된 거예요. การชำระบาปนิรันดร์นะคะได้เกิดขึ้นในอดีตแล้วด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ค่ะ 예, 그리고 지금 현재 내가 믿는 순간 우리는 천국으로 옮겨진 것을 얘기하는 겁니다. และในปัจจุบันในช่วงเวลาที่เราเชื่อในตอนนั้นนะคะคือเรานะคะได้ถูกย้ายขึ้นไปสู่สวรรค์แล้วค่ะ 예, 이 말씀도 같이 한번 읽어보겠습니다. เพราะฉะนั้นนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ 나아간다는 나의 나를 위하여 내 꿈으로 도망하는 ของเจ้า 자니 เพื่อ 내 เห็นแก่เราเอง 죄를 기억지 และเราจะไม่ 아니하리라. จดจำบาปของเจ้า 예, 하나님은 자신을 위해서 우리의 죄를 용서하셨다라는 말씀입니다. คือพระเยซูตรัสไว้ว่า พระองค์ทรงลบล้างการทรยศของเราด้วยเห็นแก่พระองค์เอง 여러분, 내가 구원받은 것을 하나님이 더 기뻐하신다라는 말이에요. คือกำลังจะบอกว่าการที่เราได้รับความรอดนะคะคือการที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัยและชื่นชมยินดีค่ะ 하나님은 우리가 구원받기를 간절한 마음으로 바라고 계셔요. พระองค์นะคะทรงปรารถนาอย่างแรงกล้านะคะว่าอยากให้เราทุกคนนะคะได้รับความรอดค่ะ 예, 그리고 내 죄를 기억지 아니하리라라고 말씀하셨습니다. และพระองค์ตรัสไว้ว่าพระองค์จะไม่จดจำบาปของเราอีกต่อไปค่ะ 제가요, 선교사님한테 돈을 100만 원 빌려줬어요. คือยกตัวอย่างนะคะอาจารย์คิมจองโฮนะคะยืมตังค์อาจารย์คิมที่ 근데 선교사님이 돈을 안 갚는 거예요. คือยืมตังค์อาจารย์คิมนะคะ100,000 บาท แต่ว่าอาจารย์นะคะไม่คืนเงินค่ะ 그럼 선교사님 볼 때마다 무슨 생각 나요? ในตอนที่อาจารย์คิมเจอกับอาจารย์ท่านเนี้ยค่ะ เขาจะคิดยังไงคะ 내 돈 100만 원. เงิน100,000ฉันละเงิน100,000ผมละ 네. 선교사님 볼 때마다 돈 빌려준 거 생각나죠? ก็คือทุกครั้งที่มองหน้ากันก็จะนึกถึงเงิน100,000ที่ยืมไปใช่ไหมคะ 네. 그런데 어느 날 선교사님이요, 제가 항상 이제 돈을 빌려주고 못 받으니까 선교사님 볼 때 웃어요? 아니면 인상을 써요? คือในทุกครั้งที่เจอกันนะคะคือเพราะว่าอาจารย์ไม่คืนเงินสักทีอะค่ะ เวลาเจอหน้ากันจะยิ้มแย้มแจ่มใสหรือจะบึ้งตึงคะ 예, 그렇죠. 그러니까 선교사님이 잊어버렸다가 그 돈 빌린 그것이 이제 생각이 난 거예요. คือถึงแม้ว่าจะลืมไปแล้วว่ายืมเงิน แต่ว่าพอเจอหน้ากันก็คือนึกขึ้นออกเลย 그때서 이제 생각나고 이제 돈을 갚아준 거예요. ก็คือพอนึกออกปุ๊บก็คือทวงเงินค่ะ 아, 돈을 갚았기 때문에 돈 100만 원 생각할까요? 안 할까요? แล้วพอทวงเงินปุ๊บคืนเงินกันปั๊บแล้วเขายังนึกถึงเงินที่ยังยืมไปอยู่ไหมคะ พอคืนเงินกันไป 예, แล้ว 그래서 생각 안 하겠죠? ก็จะไม่นึกถึงแล้วใช่ไหมคะ 예, 우리의 죄값을 예수의 피로 다 갚았기 때문에 하나님께서 기억지 않는다라는 그 말씀이에요. ก็คือกำลังจะบอกว่า เพราะว่าพระองค์ทรงไถ่บาปแทนเราไปทั้งหมดแล้ว พระองค์จะไม่ระลึกหรือไม่จดจำบาปของเราแล้วค่ะ 맞죠? ใช่ไหมคะ 예. 예. 그래서 하나님은 우리의 죄를 다 용서했으니까 이제 돌아오라라는 예, 그 말씀입니다. คือพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงลบล้างการทรยศของเราไปหมดแล้วจงกลับมาหาเรา 네, 이제 정리를 하도록 하겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาสรุปนะคะ 자, 왜 예수님께서 나 대신 돌아가셨나? ทำไมพระเยซูถึงสิ้นพระชนม์แทนฉัน 예. 내가 교회를 다닌다고 예수님께서 나 대신 돌아가셨습니까? พระองค์สิ้นพระชนม์เพราะพระองค์อยากให้เราไปโบสถ์หรือเปล่าคะ
내가 올바로 생활한다고 예수님께서 나 대신 돌아가셨습니까? หรือพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่ออยากให้เราใช้ชีวิตอย่างถูกต้องหรือเปล่าคะ 그게 아니에요. ไม่ใช่ค่ะ 예, 처음부터 나를 사랑하셨습니다. พระองค์ทรงรักเรามาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วค่ะ 네, 한번 읽어보겠습니다. แล้วก็อ่านด้วยกันอีกรอบนะคะ 아직 죄인 되었을 때 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 우리에게 하나님께서 우리에게 대한 자기의 사랑을 พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา 확정하셨습니다. 자, 하나님은 우리의 행동을 보고 사랑하는 분이 아니에요. พระเจ้านะคะไม่ได้ทรงรักเราจากรูปลักษณ์ของเราหรือการกระทำของเราค่ะ 죄인이었지만 있는 모습 그대로를 하나님은 사랑하신 우리를 구원해 주셨습니다. แม้ว่าเราจะเป็นคนบาปแต่พระองค์ก็ยังทรงรักเราในสภาพที่เราเป็นและทรงช่วยเราให้รอดค่ะ 하나님의 사랑에는 조건이 없어요. ความรักของพระเจ้านะคะไม่มีเงื่อนไขใดค่ะ 하나님을 닮은 그 영혼을 가진 사람들이 지옥 가는 것을 하나님은 못 견뎌하십니다. คำพูดนี้หมายถึงพระเจ้าทรงไม่อาจทนเห็นคนที่มีวิญญาณที่คล้ายกับพระองค์ต้องตกนรกได้ค่ะ 예, 우리가 지옥 가는 것을 하나님께서 더 고통스러워하는 겁니다. การที่เห็นเราต้องตกนรกนะคะ พระองค์ทรงเจ็บปวดอภัยมากค่ะ 예, 하나님은 우리를 예, 사랑하신 거예요. พระองค์ทรงรักเราค่ะ 예, 하나님은 사랑에 눈이 멀었다. 하나님은 사랑에 눈이 멀었다. ความรักของพระองค์ 예, นิรันดร์ค่ะ 예, 에베소서 2장 8절 9절 말씀도 같이 읽어보겠습니다. ในเอเฟซัสบทที่2ข้อที่8ถึง9เราอ่านด้วยกันนะคะ 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้ 자, 구원은 은혜란 말씀이죠. ความรอดนะคะเป็นพระคุณของพระเจ้าใช่ไหมคะ 네, 은혜는 값없이 주어지는 하나님의 사랑이라고 얘기했습니다. เราบอกไว้ว่าความรอดที่พระองค์ประทานให้นะคะเป็นของประทานจากพระเจ้าค่ะ 네, 그래서 하나님의 선물이다라고 예, 말씀을 하신 거예요. ความรอดนะคะคือของประทานจากพระเจ้าค่ะ 선물은 돈 주고 받는 거예요? 아니면 공짜로 받는 거예요? ของประทานหรือว่าของขวัญนะคะเป็นการให้ฟรีๆหรือเราต้องจ่ายเงินค่ะ 네, 네, 공짜로 받는 겁니다. ได้รับฟรีๆค่ะ 네, 나는 아무것도 한 것이 없는데 저는 주님이 저를 위해 하신 것을 단순히 믿기만 했는데 구원받았습니다. ฉันความรอดนะคะคือการที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย เราแค่เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่อเราและเราเกิดความเชื่อเราจึงได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ 예, 동영상 하나 보도록 하겠습니다. เราจะดูวิดีโอร่วมกันนะคะ 아이스크림을 처음 먹어본 흑인이에요. เป็นคนผิวดำที่ได้กินไอศกรีมครั้งแรกค่ะ Prendere tutta la ritma, dove di la terra, la dove. 읽을 수 있어요? โอ้ยไอศกรีมเย็นมาก ตั้งแต่เกิดมาทำไมเพิ่งได้กินเนี่ย โอ้ยเย็น มาจากประเทศไหนเนี่ย Made in China ประเทศมันสำคัญที่ไหนล่ะอะอะไรวะรสชาติสี่สำคัญ โอ้ยทำไมมันอร่อยขนาดนี้ 네. 자, 아이스크림 하나에도 이렇게 눈물 흘리면서 기뻐하는데요. ก็คือได้กินไอศครีมครั้งแรกค่ะ คือดีใจจนร้องไห้เลยค่ะ 우리가 구원받은 것은 그 어떤 것과도 비교할 수가 없습니다. แต่ว่าการที่เราได้รับความรอดนะคะมันไม่สามารถเปรียบเทียบกับอะไรได้เลยค่ะ 그렇죠? ใช่ไหมคะ 예, 세상을 다 준다고 해도 이 구원과는 바꿀 수가 없는 겁니다. ไม่ว่าทางโลกจะมอบความชื่นชมยินดีหรือความดีใจอะไรให้เรานะคะ มันไม่สามารถเปรียบเทียบกับการที่พระเจ้าประทานความรอดให้เราได้เลยค่ะ 그렇죠? ใช่ไหมคะ 예. 자, 구원받았다라는 말은 죄를 용서받았다라는 말입니다. การได้รับความรอดนะคะ คือสามารถพูดได้ว่าเราได้รับการอภัยบาปค่ะ
그리고 하나님의 자녀가 되었다라는 말입니다. และได้เป็นบุตรของพระเจ้าค่ะ 그리고 영생을 얻었다라는 말입니다. และพูดว่าเราได้รับชีวิตนิรันดร์ค่ะ 그리고 천국에 갈 수 있다라는 말인 거예요. และสามารถพูดได้ว่าการได้รับความรอดก็คือการที่เราสามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 자, 죄를 용서받고 하나님의 자녀가 되어서 영원한 생명을 얻어서 천국에서 영원히 산다라는 얘기입니다. การได้รับความรอดนะคะ คือเรากำลังพูดว่าเราได้รับการยกโทษบาปแล้ว ได้เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ได้รับชีวิตนิรันดร์แล้ว และสามารถขึ้นสวรรค์ได้แล้วค่ะ 예, 좋으시죠? ดีใช่ไหมคะ 네, 이 말씀도 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระชนะนี้ด้วยกันนะคะ 내가 그에게 영생을 주노니 영원히 멸망치 แกะ 않을 เหล่านั้นจะไม่ 터이요 มี 또 วันพินาศ 저희를 내 และจะ 손에서 ไม่มี 빼앗을 ใครแย่ง 자가 ชิงแกะนั้นไป 없느니라. จากมือของเราได้ 예, 우리가 받은 구원은 그 어떤 사람도 그 어떤 것도 하나님의 손에서 빼앗을 수 없다라고 했습니다. กำลังบอกไว้ว่าความรอดที่เราได้รับอะค่ะไม่มีใครสามารถพากไปจากเราได้ค่ะ 예, 한번 하나님의 자녀가 된 사람은 영원한 하나님의 자녀다라는 말씀이에요. กำลังบอกว่าคนที่ได้กลายเป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็จะเป็นลูกของพระเจ้าตลอดไปค่ะ 예. 그런데 지옥 가는 죄가 딱 한 가지 있어요. แต่ว่าในเรื่องความบาปนั้นยังมีอีกหนึ่งอย่างค่ะ 예, 같이 한번 읽어보겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ 죄에 ใน 대하여 เรื่องความบาป 하면 นั้น 저희가 เพ 나를 ราะพวก 믿지 เขาไม่วางใจใน 않으며 เรา 네, 이 사실이 내 마음속에 믿어지지 않는 그 사람은 천국에 갈 수 없습니다. คนที่รู้ความจริงเรื่องนี้แล้วแต่ไม่รับหรือไม่ยอมรับนะคะ ก็คือจะต้องตกนรกค่ะ 자, 사람이 지옥 가는 이유는 죄인으로 태어나서 가는 것이 아니라 하나님의 말씀을 믿지 않기 때문에 가는 겁니다. เหตุผลที่คนตกนรกนะคะ ไม่ใช่เพราะเกิดมาเป็นคนบาปค่ะ แต่เป็นเพราะว่าไม่เชื่อในพระชนะของพระเจ้าค่ะ 예, 사람이 천국 가는 이유는 하나님의 말씀을 믿음으로 예, 가는 겁니다. และเหตุผลที่คนขึ้นสวรรค์ได้นะคะ ก็โดยความเชื่อในพระชนะของพระเจ้าค่ะ 네, 그렇죠? 예, 자, 예수님께서는 예, 부활하셨다라고 하는 말씀이 또 성경에 많이 기록이 되어 있습니다. และในพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้มากมายนะคะ ว่าพระเยซูทรงฟื้นคืนชีพค่ะ 네, 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ 우리 범죄함을 พระ 위하여 เยซู 내어 ผู้ทรงถูก 죽이고 มอบให้ 또한 ถึงความ 우리를 ตายเพราะการล่วงละเมิดของเรา 의롭다 คือผู้ที่พระ 살아나셨느니라. เจ้าทรงให้เป็นขึ้น เพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม 네, 여기도 성경대로 예, 사흘 만에 다시 살아나셨다라고 말씀하셨습니다. ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ พระเยซูนะคะทรงเป็นขึ้นจากตายตามที่พระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ค่ะ 네, 다 예수님께서 살아나셨다라는 예, 그 말씀들이 예, 성경에 이렇게 기록이 됐습니다. เป็นพระชนะที่เป็นบ่งบอกถึงความรักของพระเจ้าค่ะ 예. 자, 그리고 이 말씀 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระชนะโคโลสีด้วยกันนะคะ 이 복음이 이미 너희에게 이르매 너희가 듣고 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 자들도 เช่นเดียว 너희 กับที่ 중에서와 เป็นอยู่ใน 같이 พวก 또한 ท่าน 온천하여서도 ตั้งแต่วันที่ 열매를 ท่านได้ยิน 맺어 และเข้าใจ พระ 자라는 คุณของพระเจ้าในความจริงนั้น 예, 복음을 듣고 하나님의 은혜를 깨달은 날이 있죠. เมื่อเราได้ยินข่าวประเสริฐนะคะ เราก็จะเข้าใจพระคุณของพระเจ้าใช่ไหมคะ 예, 그게 오늘입니다. 네. นั่นคือการที่วันที่คุณบังเกิดใหม่ค่ะ 예, 그건 구원받은 날을 얘기하는 겁니다. คือกำลังพูดถึงวันที่เราบังเกิดใหม่ค่ะ 예, 그리고 열매를 맺어 자라는도다라고 말씀하셨죠. และบอกไว้ด้วยค่ะว่า ส่วนผลของพระวิญญาณนั้นก็จะเกิดขึ้นค่ะ 예, 그것은 신앙생활을 얘기하는 겁니다. กำลังพูดถึงชีวิตในทางความเชื่อพระเจ้าค่ะ 신앙생활은 하나님의 자녀가 된 사람이 하나님의 자녀답게 올바로 살아가는 것을 얘기하는 겁니다. การดำเนินชีวิตในทางพระเจ้านะคะ ก็คือเราจะต้องดำเนินชีวิตให้เหมาะสมกับการเป็นลูกของพระองค์ค่ะ 예, 그렇죠? ใช่ไหมคะ 예, 하나님의 자녀가 되지 못한 사람이 그렇게 살아가는 것은 종교 생활이라고 얘기를 합니다. คนที่ไม่สามารถดำเนินชีวิตกับพระเจ้าไปได้อย่างถูกต้องนะคะ คือสามารถพูดได้ว่าเขาแค่นับถือเป็นศาสนาเท่านั้นค่ะ 그 사람은 열심히 종교 생활하고 천국에 못 가는 거예요. ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่าง
กระตือรือร้นหรือพยายามขันแข็งมากแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ด้วยการกระทำของเขาเองค่ะ 먼저는 하나님의 자녀로 새로 태어나고 그 이후에 우리가 신앙생활을 하는 겁니다. คือเราจะต้องได้บังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าก่อน แล้วค่อยดำเนินชีวิตที่ดีกับพระองค์ต่อไปค่ะ 자, 나는 이제 자녀고 하나님은 나의 아버지가 되십니다. ตอนนี้ฉันเป็นบุตรของพระเจ้าและพระเจ้าคือพระบิดาของฉัน 영상 하나 보도록 하겠습니다. เราจะดูวิดีโอด้วยกันนะคะ 우리가 교회 안에 있을 때 하나님께서 우리를 안전하게 지켜주십니다. ในตอนที่เราอยู่ในคริสตจักรนะคะ พระเจ้านะคะจะทรงปกป้องคุ้มครองเราค่ะ 교회를 떠나게 되면 마귀가 우리를 잡아먹게 되는 거예요. คือถ้าเราออกไปจากคริสตจักรอะค่ะมารนะคะมันจะจับเรากินค่ะ 그래서 우리가 하나님 앞에 올바로 살지 못하면 하나님께서 사랑하는 자식을 징계하는 것처럼 우리를 징계하십니다. ถ้าเราดำเนินชีวิตเป็นลูกของพระเจ้าแล้วแต่เราดำเนินในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะ พระเจ้าก็จะทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรักค่ะ 그래서 항상 하나님의 자녀가 된 사람들은 함께 모여서 생활을 해야 되는 겁니다. เราดังนั้นเราจึงจะต้องรวมตัวกับคนที่เป็นบุตรของพระเจ้าและใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ 예, 여러분 혹시 오늘 말씀 들으면서 나는 확실하게 천국에 갈 수 있다라고 믿는 사람은 손을 한번 들어보십시오. ใน 난 확실하게 천국 갈 수 있다. หลังจากที่ฟังพระชนะวันนี้นะคะคนที่มีความเชื่ออย่างมั่นใจว่าตัวเองจะได้ขึ้นสวรรค์ชั่วนิรันดร์ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ 예, 예수 피로 난 확실하게 죄가 영원히 죄가 용서되었다. คนที่ยอมรับว่าพระเจ้าพระเยซูทรงลบล้างบาป 예, ของ 소원 들어보세요. 먼저 예, ล 다 บล้างบาป 용서했습니까? ด้วยพระโลหิตของพระองค์ชั่วนิรันดร์แล้วยกมือขึ้นหน่อยค่ะ 네, 하나님의 자녀가 됐습니까? เป็นลูกของพระเจ้าหรือยังคะ 네, 축하드립니다. 네, 손 เอา 내려주세요. มือลงได้ค่ะ 예, 그럼 기도하고 마치도록 하겠습니다. 기도하겠습니다. เราจะอธิษฐานแล้วก็จบนะคะ 하나님 아버지 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 하나님의 귀한 말씀을 들을 수 있도록 발걸음을 인도해 주심을 참으로 ขอบ 감사드립니다. คุณพระเจ้าที่ทรงนำเราทุกย่างก้าวให้เราได้มาฟังพระชนะของพระองค์ที่ล้ำค่าในวันนี้ 예수의 피로 우리의 모든 죄를 영원히 용서해 주신 것을 참으로 감사드립니다. ขอบคุณสำหรับพระคุณของพระองค์ที่ทรงช่วยเราให้รอดพ้นจากบาปชั่วนิรันดร์ด้วยพระโลหิตของพระเยซู 네, 하나님의 자녀 삼아 주시고 영원한 천국으로 갈 수 있도록 인도해 주심을 참으로 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำเราทุกเส้นทางให้เราได้เป็นบุตรของพระองค์ และจะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์นิรันดร์กับพระองค์ 네, 참석하신 모든 분들이 하나님 보시기에 합당한 삶을 살아갈 수 있도록 인도해 ขอ 주시옵소서. พระเจ้าทรงนำทุกเส้นทางชีวิตของทุกคนที่นี่ให้เดินทางไปกับพระเจ้าอย่างถูกต้องด้วยเถิด 이후의 모든 시간도 하나님 함께 해주시고 도와주시기를 바랍니다. ขอบคุณและขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและทรงช่วยเหลือเราในทุกเส้นทางชีวิตของเราด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 네, 수고하셨습니다. ทุกคนเก่งมากค่ะขอบคุณค่ะ